เก้าครับผมไปวันเนาะล้ำไปวันล้ำไปวันเพราะวันที่30จะเราจะวันที่เสาร์ที่29เดือนพฤษภาเนาะวันนี้วันไข่วันเสาร์สุดท้ายของเดือนนี้ละวันเสาร์เนาะวันนี้ทีมงานธรรมะไทยเพื่อนค่ะจะได้มาพบปะกับคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยเจ้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเจ้าโดยมีพระเจ้าพิสมัยสุริยดอนและก็เป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงนี้พร้อมทั้งทีมงานธรรมะไทยเพื่อนเลยและก็ตอนนี้มีมนต์ท่านสมาท่านเพราะว่าเจ้าแล้วก็สามเณรเอาละปัญโยนั้นและเจ้าสาธุตังโดยและเจ้านิมนต์พระอาจารย์ทวัฒน์ครับผมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าที่เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงเก้าขอคารวะพระเถรานุเถระผู้ประพฤติกรรมจรรย์ทุกท่านทุกรูปเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่านสมัครนอ10 นิ้วขอนอบน้อมก้มกราบแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แก้วอันประเสริฐสูงสุด10 นิ้วขอกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระครูบาอาจารย์อันนี้พระอาจารย์พระครูสมุวิศวัตวรกิจโจพระอาจารย์ทวัฒน์จักรวโรวัด7 ยอดพระรามหลวงครับผมครับผมพระอาจารย์กิจวัดดอยปางโมพระอาจารย์นิพนธ์วัดพระธาตุดอยสะเก็ดและสมณเณรเอาลักษ์อาจารย์เอาลักษ์ครับผมแล้วก็สมณเณรนัดสมณเณรแดงแล้วก็โยมพิสมัยผู้ดำเนินรายการพร้อมทีมงานทุกท่านและท่านผู้ฟังด้วยเนาะขอเจริญพรสมณเณรเอาลักษ์ก่อนนิมนต์สมณเณรเอาลักษ์นิมนต์สมณเณรเอาลักษ์ครับขอกราบนอบน้อมพระทิพย์ไรรัตนาผ่านแผ้วพระเกี่ยวเจ้าต่าง3 ประการหมายมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เพิ่งของหมู่เฮาต่างหลายขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรมท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดฝ่ายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์ขอกราบไหว้สาท่านอาจารย์ทวัฒน์จักรวโรครับขอนมัสการท่านอาจารย์สมัครญาณศิโลครับผมเข้าก่อนลูกเนนทุกรูปทุกองค์อาจารย์นิพนธ์หลวงพ่อนิพนธ์ด้วยนะครับแล้วก็ขอเจริญพรโยมพี่พิสมัยผู้ดำเนินรายการข้อมูลพี่นานข้อมูลด้วยเนอะจะได้ก็ขอสวัสดีพี่นานตัวแล้วก็เจริญพรคณะสัทธาญาติโยมสัทธาสาธุชนคนดีเฮาต่างหลายมาแล้วเนอะมาแล้วเนอะมาแล้วเนอะมาแล้ว
มาปะกันในรายการธรรมะคลายเครียดประจำวันเสาร์ที่29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 เดือนเก้าเหนือ เดือน7ใต้แฮมมันนี่3 ค่ำแฮมมันนี่3 ค่ำแล้วเนอะผ่านวันวิสาขบูชาไปเรียบร้อยท่ามกลางบรรยากาศฝนตกปล่อยตะกี้กะโทรหาโยมปี่ว่าเกือบจะไม่ได้จัดแล้วเพราะว่าฝนตกฟ้าห้องค่ะแต่ก็ว่าเป็นโจกดีที่ว่าเงียบไปแต่มีกาฝนน้ำฝนย้อยใจขาปิดนี่จะได้ครับประจำนึกว่าท่านสมบัติคนเหล่งเฮาเลยนะยิงกาแฟอยู่บ่เป็นยังครับผมเอานะครับเพื่อบ่เพื่อเป็นการเสียเวลาเฮาก็จะมาเริ่มรายการโยมปิ่นจะเปิดหัวอย่างวันนี้น้องเจริญปอนเนอร์ต้องมีน้องแนนเหรอน้องนิมนต์ลูกครับ10 นิ้ววันทานอบน้อมกราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเถรานุเถระพระอาจารย์สมุวิสุวัตวรติโจและพระอาจารย์ทวัฒน์พระอาจารย์กิตพระอาจารย์นิพนธ์และโยมพิสมัยและท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอเจริญพรรายงานตัวด้วยครับรายงานตัวด้วยสามเณรเตกราบนิมนต์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระอาจารย์ทวัฒน์และสามเณรเอารักโยมพิสมัยอาจารย์พระครูสมุวิศวะอาจารย์พระครูสมุวิศวะพระอาจารย์พระครูสมุวิทวัฒน์ผู้อำนวยการสถานีผู้บริการสถานีและโยมพิสมัยท่านผู้ฟังทุกท่านโปรดฟังขอเจริญพรครบแล้วครับครบผมว่าเนนได้ยินเสียงพี่ชัดเจนหรอครับเสียงโยมพิสมัยเบาไปครับเบาเหรอครับอาจจะเบาไปกว่ากูเตือหน่อยจะเบาไปกว่าทุกวันหรือว่าอันนี้สมาร์ทต้องใส่เบามากเลยครับรับสายนิมนต์พระอาจารย์ทวัฒน์ถามก่อนเลยครับครับผมการที่เราจะทำปัญหาธรรมะนั้นมีครูเคยสอนว่าอย่าไปนึกถึงอดีตคือนึกถึงปัจจุบันอย่างเดียวแล้วไม่ต้องไปนึกถึงอนาคตแต่ความจริงแล้วเอานึกถึงอดีตมันก็ดีนะที่เรามาอู้นี่อย่าเป็นเรื่องของอดีตทั้งนั้นเพราะพระพุทธเจ้าเกิดในอดีตเนาะแปลว่าประเด็นอยู่ที่ว่าอดีตของพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่เป็นอดีตจะเป็นปัจจุบันเสมอเหมือนว่าเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นตลอดเวลาและก็ใจกับได้ยุคกับได้กับยุคปัจจุบันนี้เป็นอย่างดีมันจะพ่วงตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและไปถึงอนาคตคือว่าใจได้ตลอดกาลดังนั้นปัญหาในวันนี้จะขออนุญาตคือท่านตอบแบบวิจารณญาณและมีการหลังจากตอบแล้วท่านตอบข้อใดส่งตัวแทนหรือว่า
มาตัวแทนก็ได้มีสิทธิ์ที่จะเสนอความคิดเห็นอธิบายเหตุผลมาตัวเองเนาะท่านคิดว่ามันน่าจะม่วนนะประเดี๋ยวเขาลองอ่านฟังนอกแล้วท่านก็โทรเข้ามาเด้อหมายเลขโทรศัพท์มีอย่างพ้องหันมี053810460 053810406 053226058 053226058แล้วมีอีกเบอร์หนึ่งนะครับ0882586197 0882586197ครับเอาละเนาะเมื่อท่านทราบโทรศัพท์แล้วก็โทรมาจากพี่น้องปัญหาพุทธประวัติในวันนี้ประจำวันที่29พฤษภาคม2564เจ้าท่านมีว่าสมาเจ้าเสียงปีเบาขนาดเลยกะได้ละมาละฮะพอดีแล้วครับมาแล้วเสียงตี้เบาขนาดเลยกะตะกี้นี่เบาแต่บัดเดี๋ยวนี้ดีมาละจ้ะครับผมนี่สมอเท่าแค่อยู่ไกลปวดให้หน่อยเนอะโทรศัพท์ใหม่เนี่ยคนแน่นะกะซื้อใหม่ที่จะซื้อใหม่ช่องกะดียอนแรกนี่ขายโทรเข้ามาตั้งมือถือนี่เนอะเดี๋ยวกันเนอะเจริญพรเจใจเน้นดองโตนนั่นโดยนะครับสาธุเจริญพรใจที่สมัยโดยนะครับแล้วตังเพเหรอสวัสดีเจ้าร่างใจพี่ที่สมัยประกันนะครับเจ้าได้ยินแล้วเจ้าขอบคุณนะเจ้าใจกะร่างใจเน้นรับโตนะครับอีกะเดี๋ยวใจจะว่างแล้วร่างใจเน้นรับเพราะสันเมียงโตนะครับสาธุร่างใจสมัครโตนะครับทุกปีสมัครโตนะครับทุกปีอีกะจะไปพูดต้นกันเลื่อนพรโยมเจสมัครโตครับครับผมขอบคุณนะเจครับภาษาชื่อครับมาสายแรกเนอะเจสายแรกที่จะปากทางเจริญย่านอเจริญเข้ามาแล้วรับหมายเลขโทรศัพท์นะเจ้าขอน้องหมาย053120525เจ้า12050 053นะเจ้า1205225ตามไทยนะเจ้ามาทางอาตมาภาพก็083-761-1775เนอะของอาตมาภาพเนาะ083-761-1775เอาไว้ฟังคำถามก็เนอะอันนี้เฉพาะตอบคำถามเนอะตะกี้สิทธิพิเศษเจปะได้ครับนิมนต์ท่านอาจารย์พระวัดครับผมคำถามมีว่าท่านคิดว่าทำไมพระสิทธัตถะต้องบากบั่นจนเอาชีวิตเป็นเดิมพัน โปรดให้เหตุผลสนับสนุนก็เพราะความเด็ดเดี่ยวที่ได้ตัดสินใจและจะไม่ยอมไปสู่กลกามแห่งสังสารวัฏเพราะบารมีท่านเต็มรอบแล้วและเมื่อเบื่อหน่ายกับการเกิดแก่เจ็บตายเพราะเห็นว่าชีวิตนักบวชที่ปฏิบัติจริงเท่านั้นจะสามารถหลุดพ้นจากโลกมายานี้ได้และก็เพราะไม่มีหนทางใดยิ่งใหญ่และดับทุกข์ได้จริง
จึงตั้งใจเช่นนั้นโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งท่านคิดว่าทำไมพระสิทธัตถะต้องบากบั่นจนเอาชีวิตเป็นเดิมพันโปรดให้เหตุผลสนับสนุนก็เพราะความเด็ดเดี่ยวที่ได้ตัดสินใจและจะไม่ยอมไปสู่โกลกามแห่งสังสารวัฏเพราะบารมีท่านเต็มรอบแล้วและเบื่อหน่ายกับการเกิดแก่เจ็บตายเพราะเห็นว่าชีวิตนักบวชที่ปฏิบัติจริงเท่านั้นจะสามารถหลุดพ้นจากโลกมายานี้ได้เพราะไม่มีหนทางใดยิ่งใหญ่และดับทุกข์ได้จริงจึงต้องใจเช่นนั้น มีสายเข้านะครับ ในสนับสนุนทั้งนั้นเลย มีสายเข้านะครับฮัลโหลครับ เจ้าพระเจ้าตกข้อควาย ครับ พัฒนาโดยสกิจเจ้า เจริญพรแม่แดง แม่รัตนาเนาะ ประเทศนาว เนนสามเณรนัดตอบข้อควายครับ เสียงฝนปะทุเจ้า ปาโต สามเณรนัดตอบข้ององูครับ สถาญาติโยมก็ตอบกันเข้ามาโทรกันเข้าโอ้ย เจ้า ไม่แดง ไม่ได้ข้อควาย ผู้อำนวยการสถานีเจ้าการให้การท่านสมัครเจ้าการให้การท่านพมาเจ้า เดินพร หาลูกเรียนได้รับเจ้า เจริญปอนเนอร์ หาลูกเรียน3ลูกเรียนน้อยนะเจ้า เจริญพร หาพระอาจารย์ที่ผม เจริญพร เจ้าสวัสดีน้องใหม่เจ้าสวัสดีเจ้าวันนี้ที่นำสมุนมากับเจ้าไม่มาโอ้จ้าแล้วก็สวัสดีจะมาใส่เสื้อทุกท่านนะเจ้าแม่ยังครับ ก็ไก่นะเจ้า ก็ไก่นอ ไก่นะ แม่ยังครับ แม่ชื่ออย่างครับ แม่ดูแบบต้มหมกไก่ไก่เป็นจะอ้างเจ้าใหม่เคยดู ก็ไก่ ไก่เจ้า ต่อความเด็ดเดี่ยวที่ได้ตัดสินใจและจะไม่ยอมไปสู่โกลกามแห่งสังสารวัฏ เห็นว่าน้องกับฝนโต๊ะเจ้าโต๊ะนั่งสวยเจ้า สามเณรนัดตอบงองูนะครับ ตกใส่กระป๋องอย่างนั้นตกแป๊กเดี๋ยวจะไปไล่เก็บก่อนมันตกใส่อย่างหมู สามเณรแต่ตอบขอไข่นะครับ สามเณรนัดตอบงองูครับ สมณเณรนัดจ๋า ครับงองู ไอ้กล้า เงินนัดงองู สามเณรกระแตตอบขอไข่นะครับ เรากอไก่เด้อ สมณเณรอย่างขอใครก็ กระแตครับ กระแต ครับผม ข้อไหน ขอไข่ครับ กอไก่ ขอใครขอใคร ครับ เจ้าเจ้าข้อไก่เด้อข้อไก่แม่จันดี อาจารย์ดีเนาะขอไก่ คนโต๊ะกับแม่ แม่จันดี เจ้าเจ้าเนาะมันเจ้ามันหอเนาะเจ้าคนโต๊ะมาได้ไปไม่ต้องไปเนาะผมต้องมาแต่ละวันหมดเลยป้าห้องก็ดีละดีละมันจะมีป้าห้องอ่ะป้าห้องป้าแบบบะหมี่เนาะวันนี้นะป้าห้องป้าแบบไม่ได้เปิดละเจ้าเราฟรีอย่างละเจ้าขอบคุณนะเจ้าแม่จันดีเจ้าโทรเข้ามาได้นะครับ เบอร์053-226-58-058 053-226-058แต่ถ้าไม่ต้องการทั้งแรกทั้งปัญญาป้าแต่นี้ป้าจะเอาแล้ว สาธุ แล้วทั้งสอง เจริญพร เจริญพร แล้วต้องมีแต่ข้า
จากแม่สุรีบอกทราบ บอกข้อไหน กอไก่เจ้าขอบคุณนะเจ้า โทรเข้ามาได้เลยครับ 053-810-406 053 มีสายเข้าครับ ฮัลโหลครับ เจ้าภาษาเจ้า ครับ ภาษาเจ้าภาษาท่านธรรมะภาษาท่านธรรมะไปเลย พอในบุญ เจ้าท่านอาราโดย เจริญพรเนอร์แม่บุญกอ เจ้าท่านนิพนธ์ไปเนาะสามเณรทั้งสองรูปไปเด้อ เจริญพรแม่บุญ เจริญพรแม่บุญ เจ้า เจ้าแม่ก็ไก่เป็นน้องใหม่ฮะนะเด้อ ครับ เจ้า เจ้า โอ้ตาย เจ้าภาษาเจ้า โอ้ตาย เสียงคุณก็ กลับไปเลิกแล้วข้อไหนนะ โทรมาได้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 088เอ้ามีสายเข้า ฮัลโหลครับ ครับผมพระอาจารย์ครับพระสมมาครับผม เจริญพรลุงหน่อย พระสวัสดีครับผม บุพร อาจารย์นิรันดร์นะครับ เจริญพร สวัสดีพี่สมัยนะครับ เจ้า ครับนมัสการพระอาจารย์นิพนธ์รอยสังเกตด้วยนะครับ ครับกอไก่คู่แรกครับผมผมเล่นสองลูกเลยนะครับ เจริญพรน้าหนุ่ย จังหวัดว่าอะไร จับเลิกแล้วข้อไหนจับไม่ดื้อ ครับ บอกไก่โอ้ ถามหน่อยถามไม่หน่อยหน่อยว่าเสียงชัดเจนก่อน ครับเสียงดีครับผม เสียงนี้เนาะ ครับผม อาจจะเปิดดูก่อน ฮัลโหลครับ ท่านใดสนใจจะโทรเข้ามาเชิญว่างละนอ โทรเข้ามาได้เบอร์ที่ 088-258-6197 088-258-6197 ครับ แต่มันเรียนอยู่โอเปอเรเตอร์เหรอโอเปอเรเตอร์ใจได้ได้เงินเดือนละได้เงินเดือนละยุคนี้ต้องเอาก่อนละโควิดอ่ะเงินเดือนต้องได้ถือละ 0406 053-120-525เสียงมันจะเบา ตามเบอร์นี้เนอะสถานญาติจมเนอะ จริงรู้สึกว่าเสียงปีเบา เบามากเลยครับ ถ้าต้องการให้ทวนปัญหาก็ทวนได้เนอะมันยาวเนาะอาจารย์ เสียงอาจารย์ธวัฒน์ดังไปนะครับ ฮะ เสียงอาจารย์ธวัฒน์ดัง ดังไปครับ โลกตัวไว้ได้เนาะ เสียงอะไรค่อย แต่เสียงน้ำไหมนี่เบามากเลยครับ หน่อไม้เพิ่มเสียงอีกหน่อยครับ ฮัลโหลจะได้เนาะครับผมครับผม ชัดเจนแล้วครับ ชัดเจน เย็นครับ เช็คขึ้น เอาคนเสียงมาดังเขาก็ต้องตะโกนหน่อยอะเนาะ ของ เอาคนเสียง ข มา อง ดัง หน้าพี่สมัยครับ เบา ให้มาแก้ภาษา ได้ยินเลยยัง ครับได้ยินละ ดังอีกนิดนึงได้ไหมครับ อันนี้ที่คนทำหน้าที่โอเปอเรเตอร์โลเนาะ นี่จะห้อมด้วยก็เป็นโอเปอเรเตอร์ได้ยินไหม เอา ยัง จะทวนปัญหาให้ท่านฟังแหมรอบก็ได้เนาะปัญหาข้อนี้ถือว่าเป็นปัญหาพิเศษนะท่านคิดว่าทำไมพระสิทธัตถะหมายถึงพุทธเจ้าของเราเนาะตอนนั้นยังที่ว่าพระสิทธัตถะอยู่ออกบวชอ่ะพระสิทธัตถะต้องบากบั่นจนเอาชีวิตเป็นเดิมพันโปรดให้เหตุผลสนับสนุน ก็เพราะความเด็ดเดี่ยวที่ได้ตัดสินใจ และจะไม่ยอมไปสู่กลกามแห่งสังสารวัฏขอ
เพราะบารมีท่านเต็มรอบแล้วและเบื่อหน่ายกับการเกิดแก่เจ็บตายพอเพราะเห็นว่าชีวิตนักบวชที่ปฏิบัติจริงเท่านั้นจะสามารถหลุดพ้นจากโลกมายานี้ได้งอเพราะไม่มีหนทางใดยิ่งใหญ่และดับทุกข์ได้จริงจึงตั้งใจแค่นั้นเอาละศรัทธาญาติโยมก็ลองโทรก็เข้ามาเนอะจะเอาข้อไหนตามเบอร์ที่เพิ่นบอกไปเนอะมีคิดว่าน่าจะชัดเจนนะชัดเจนแล้วพี่ฟังออกก็ถ้าตอนฟังอย่าตอนนี้บ่มีพี่ว่ามีพี่ว่ามีโทษจวนฟังมีฟังตัวนะจ๊ะอาจารย์สมัครคิดว่าข้อไหนครับก็ไก่ครับผมก็ไก่นอกครับสมณเณรใหญ่ก็ครับผมก็ไก่นะครับก็ไก่นอกสมณเณรแต่ตอบขอไข่นะครับสมณเณรกระแตเนาะขอไข่ครับเจริญพรมีสายมาให้สมนึกบอกมาวันนี้เนาะอันนี้ขอไก่เนาะขอไก่เนาะขอไก่ขอไก่ในเล้าเนาะขอไก่กุ้งเจ้าขอไก่ขอบคุณเด้อโมทนาเอาละเอาแล้วเนาะครับขอเรียนให้ทุกท่านพูดตอบปัญหาได้ทราบว่าจริงๆแล้วปัญหานั้นถูกทุกข้อเนาะแต่ว่าเราจะขอเชิญท่านที่ตอบแต่ละข้อน่ะคือเหตุผลสนับสนุนไว้ทำไมทำเป็นเช่นนั้นครับอย่างกอไก่นี่นักเนาะมีพี่พรมีแม่จันดีมีสุรีพี่สมัยแม่บุญไอ้นุยยานสมัครสมณเณรเฮารับก็คือขอควายก็มีสามเณรกระแตแล้วก็ไอ้นึกขอควายก็มีแม่รัตนาโดยสเก็ตแล้วก็งองูก็มีสามเณรนัดเอาเริ่มต้นกอไก่ก็น่อส่งตัวแทนเข้ามากี่คนก็ได้มาเลยแสดงความหันว่าเพราะอย่างเพราะความเด็ดเดียวที่ได้ตัดสินใจและจะไม่ยอมไปสู่กลกรรมแห่งสังสารวัฏเพราะอย่างซึ่งเป็นตั้งใจเด็ดเดียวแบบนั้นมีเหตุผลครับผมน้องเจริญพรไปที่จะตอบปัญหาข้อนี้หรือว่าจะขยายปัญหาขยายมาน้องเจริญพรเอาขอไก่ก่อนนอเอาไผ่ยืนโยงพี่พรบอไผ่ก็ได้เนอะมาเลยเขาเข้ามาเลยขยายใจความครับผมมาไปก็ได้นอที่ตอบข้อขอไก่นี่นอครับผมแม่นุ้ยขออนุญาตกันนะครับเอาเลยครับผมขอไก่นี่อันนี้มาพอดีนะครับแต่ก็ฟังนะครับว่าเพิ่นพระพุทธเจ้าเขาถึงออกบวชเพราะอย่างครับเพราะว่าเพิ่นเห็นหมดนะครับคนแก่คนเจ็บคนตายมันเป็นอย่างนี้ครับพวกเราอ่านได้ว่ามันเหมือนจังมันมีทางออกนะครับเพื่อเราไปบวชตัดสินใจบวช
ถ้าเป็นพระราชาเนี่ยเขาก็หมูจักพระราครับเดี๋ยวนี้พระเจ้าเนี่ยเพิ่นเป็นตัดสินใจสละสมบัติหมดกับเพิ่นไปบวชทางนี้ที่ดีที่สุดครับเพิ่นคือว่าทางรู้พ้นนะครับถ้าอาจารย์นั้น70-80 ตนก็บอกเหมือนบัดแท้ที่ยังมีการรู้พ้นเนี่ยนะครับเพื่อถึงไว้สาทางนี้ดีที่สุดนะครับครับได้ครับผมสวัสดีครับโอ้สุดยอดคือท่านอธิบายตามความรู้สึกของท่านแล้วก็เข้าประเด็นไปเนาะเอาขอใครไปจะอธิบายสามเณรกระแตหรือว่าไอ้นึกอันนี้เป็นไทม์2 เตื้อนั่นนี่เนี่ยคล้ายๆไปไทม์2 ข้อไปในตัวแล้วเนาะก็ไกลครับผมถามซ้อนถามหรือว่าท่านใดที่ตอบข้อกอไก่จะถามแฮมจะอู้แฮมก็ได้เนอเสริมให้หนุ่ยแฮมก็ได้เนอเสริมได้จะมีแนวความคิดจิตใจเด็ดเดียวครับผมสามเณรนัดเพิ่มเติมได้มีสายมาหนึ่งเจ้าไหนพี่พรขอตอบว่าการศึกษาเราต้องเป็นหนทางที่มันยาวนานที่ทำให้มันมีการเกิดเจ็บตายกันวันยืนยันถ้าเกิดความเบื่อหน่ายโดยนะเจ้าข้อ3ก็เพิ่งจะหาทางออกจากพระป่าสงสารนี่โดยการประเกิดประแก่ประเจ็บตายเป็นสิทธิอิสระนะเจ้าขอบคุณอนุโมทนาเอาล่ะก็ขอใครมีใครสามเณรแสดงความคิดเห็นก็ดูไอ้นึกก็ได้เพราะบารมีท่านเต็มรอบแล้วได้เบื่อหน่ายกับการเกิดแก่เจ็บตายจริงๆมันคล้ายๆกันนะเนาะคล้ายๆกันแต่เฮาจะเสริมมาได้ถ้าบ่มีไปเสริมก็จะย้ายไปข้อควายเข้าข้อควายนี่ไม่รัตนาโดยสเก็ตมีความหันเพิ่มเติมก็หันว่าชีวิตนักบวชที่ปฏิบัติจริงเท่านั้นจะสามารถหลุดพ้นจากโลกมายานี้ได้ท่านอาจจะให้ความหันว่าชีวิตนักบวชที่ไม่ปฏิบัติจริงแล้วจะสามารถหลุดพ้นได้ก่อนก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะก็คงจะบวชกันเล่นๆมาได้บวชเอาตามประเพณีมาได้เนาะแต่นี้พระองค์มาได้เล่นๆนั่นแหละพระองค์เขาจริงนะเขาจริงและจนถึงมาบัดนี้ก็ยังมีพระองค์อยู่เนาะข้อควายบ่มีแสดงความหันง่ายไปงองูสามเณรนัดพ่อใจลูกก็ไม่มีหนทางใดยิ่งใหญ่และดับทุกข์ได้จริงจึงตั้งใจเช่นนั้นอธิบายตอบพร้อมตามความรู้สึกสามเณรนัดเรียนนักธรรมตรีหรือยังลูกยังครับยังกะยังไม่ได้ถ้าได้เรียนแล้วนี่เรียนบ้างนิดนึงครับเพราะว่าจะได้ดับทุกข์ดับอิเลกดับทุกข์ดับอิเลกก็ถึงแม้ว่าข้อนี้จะจืดจางไปหน่อยเพราะว่ามันจะเครียดไปหน่อยก็บ่เป็นอย่างเนาะแต่ก็จะบันทึกไว้ว่าเราหันพระองค์มีพระทัยอันเด็ดเดี่ยวเช่นนั้นแล้วเราในฐานะที่เป็นลูกของพระองค์นะเราจะปล่อยให้ความเด็ดเดี่ยวแห่งพระทัยของพระองค์นั้นเสียไปเปล่าหรืออย่างไรก็ขอฝากไว้ท่านสาธุชนทั้งหลายโดยเนิ่นถือว่าเรื่องศาสนาของทุกศาสนานั้นเป็นความเด็ดเดี่ยวของศาสดาแต่ละศาสนาแต่เฮาในที่นี้เฮาหมายถึงพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮานั้นทรงมีความเด็ดเดี่ยวทัดสินพระทัยยอดเยี่ยมตัดขาดหมดเลยแม้แต่ความรักในภรรยาและในบุตรในราชสมบัติในยศถาบรรดาทรัพย์อันนี้ก็คงจะเป็นอนุสติให้เราท่านทั้งหลายได้ระลึกถึงพระองค์ท่าน
เนาะแล้วก็ที่เอาคำถามนี้มาถามแล้วก็กินถึงเวลานักน้อยนักก็เพราะว่าเนื่องจากว่าวันวิสาขบูชาที่ผ่านมานั้นเราไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเลยมีแต่ไทย PBS มาสัมภาษณ์เนาะเขาก็เลยขยายความว่าทำไมเขาถึงจัดรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำไมเขาถึงบรรจุปัญหาพุทธประวัตินี้เข้าไปด้วยขอประชาสัมพันธ์คือทุกท่านได้ทราบแล้วก็ขอให้เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิเนอตลอดไปถึงธัมมังสรณังคัจฉามิและก็สังฆังสรณังคัจฉามิเนอขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านเจริญพรเนอบุญรักษาทุกท่านสาธุสาธุถ้าต่อไปสามเณรก็ได้ฝ่ายอาจารย์ธรรมะกับก็ไปสามเณรกระแตครับพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติในวรรณะใดกอไก่กษัตริย์ขอไข่พราหมณ์ขอควายแพทย์งองูสูตรพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติในวรรณะใดกอไก่กษัตริย์ขอไข่พราหมณ์ขอควายแพทย์งองูสูตรวิชาพุทธประวัติเนี่ยคนจะต้องมานั่งหน้ากันเนี่ยตอนเนี้ยศึกษาชั้นตรีเอกตีโทเอกเจ้าน้องหมายที่คอนตอบกอไก่นะเจ้าครับเจ้าก อไก่ในเล้าเนาะเจริญพรถูกแน่น้องหมายเจริญพรเป็นนั้นพ่ออย่างเจริญพรพี่พรถูกหมดแต่อยากจะถามความคิดเห็นมาได้ว่าใครจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรมาได้มันถูกหมดทุกข้อแสดงทุกท่านตอบนี่ถูกหมดเลยแต่จะถามเป็นคำถามซ้อนแหมว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรถึงตอบเช่นนั้นคำถามซ้อนคำถามนี่หน่อยก็มีมาแล้วมีวันนี้เองฉลองวิสาขะกันก็คือใจวิจารณญาณชั้นสูงก็วันนั้นนี่ก็ต้องดีใจตัวน้องว่าวันนั้นไทยทีวีมีเปิ่นก็มาถ่ายทำที่สถานีของเราเนาะแล้วก็เอาเบอร์รายการทำมาให้เครียดเราเนี่ยย่อจาก3 ชั่วโมงย่อเหลือกี่นาที10 นาทีเลยค่ะเนาะเจ้าเขาก็ต้องมีเวลาอย่าเนาะท่านทวัดกับปันป้อนติ๊กโอ้ถ้าทามันเอาปอนติ๊กก็ตอบได้นะครับอาจารย์ว่าไงอาจารย์เขาว่าได้โอ้ไผ่ป้อมมาว่าใส่หินได้หรอที่มาเอาคนซ้ำมันไปตาลบาทเนี่ยหนอวันนั้นนะวันนั้นเป็นวันวิสาขะพอดีเนาะใช่ยัยที่25กะเพิ่นเอามาออกตามที่26เจ้าหัวแจ้นะก็น่ากะเอามาออกตามที่26ไม่ใช่มาที่26กะใช่ได้แจ้กะมาที่25เจ้าที่25นะเอาก็มันปันเอาก็เมาปันปอนติ๊กๆกันแล้วปันปอนเจ้าแม่นเจ้าลุงหมายผลิตสดก็กอไก่เจ้ากอไก่ฮะกอไก่สุรี แม่ชื่ออย่างครับกอไก่นี่สัตว์เนาะแม่สุรีก่อนแม่สุรีชื่ออย่างก่อนแม่สุนีชื่ออย่างครับก่อนแม่สุนีชื่ออย่างครับพี่พรกอไก่เนาะพี่พรกอไก่เนาะเจ้าตอบกันมาได้เยอะๆนะครับ053 226 058 053 120 525 053 810-406บอกว่า810-406จะเข้าได้ไม่ได้มันไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงไผ่โทรเข้าเลย เป็นโทรศัพท์ใหม่นะเสียงกระม่วนนะลองโทรเข้าแล้วเจ้าว่ามันจะได้ก่อนตอนนี้มันได้สมอทอกเหมือนเดิมเลยเนอะนี่เหรอ เจริญพร เออ สายหลุดไปโทรมาใหม่ สายหลุดไปโทรมาใหม่เนอ สายเสือแล้วหนอ สายหลุดไปครับ โทรมาใหม่อีกครั้งครับ ทบทวนคำถามนะครับ พระเจ้าเสด็จอุบัติในวันณะใด กอไก่กษัตริย์ ขอไข่พราหมณ์คอควายแพทย์งองูสูตร พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติในวันณะใด กอไก่กษัตริย์ ขอไข่พราหมณ์คอควายแพทย์งองูสูตร ง่ายนะเจ้า วิชา ง่ายมากเลย วิชาพระพุทธประวัติ ศึกษาชั้นตรีระดับมัธยมศึกษา มาแล้ว เจริญพร เจ้าสาเจ้าแล้วข้อกอไก่เนาะ ครับผม เจ้า แม่บุญ เจ้าภาษาเจ้า สอบสองกไม่เรียนเกิดก็ ฮัลโหลลุยขอกองไก่นะครับ ครับ ครับ อันนี้แบบนี้ทำเจ้าสวัสดีเจ้า เจ้าสวัสดีเจ้า เจริญพร แม่รัตนาโดยตะกี้ตอบข้อกอไก่นะเจ้า ครับ ไก่นอเจ้าอาจารย์นิพนธ์หายไปไหนเข้ามาเนอะอาจารย์นิพนธ์เนอะ นิมนต์พระ เอาต้นฝ้ายเจ้า นิมนต์พ่ออาจารย์นิพนธ์ครับ ตอบคำถามครับ ที่สารีต้นเปานะเจ้า แม่พลอยแล้วก็พี่สาวอย่างสร้างปลาเหี่ยวให้เหี่ยวฟังเป็นกับแปลงนะเจ้าฟังอยู่ก็โทรเข้ามานะเจ้า ทบทวนเบอร์นะครับ 053-226-058 อีกเบอร์นะครับ 053-810-406 053-226-058 อีกเบอร์นะครับ053-810-406 โทรมาได้นะครับ 3-120-525เจ้า053-120-525แล้วแต่คุณผู้ฟังจะจำนะเจ้า เบอร์ไหนติดง่าย เบอร์ไหนที่คุณผู้ฟังคุ้นเคยโทรเข้ามาได้เลยเจ้า3 หมายเลขด้วยกันเจ้า หมายเลข แต่ว่า3 หมายเลขแต่ว่ามือถือน้องใหม่เห็นเครื่องหนึ่งมันอยู่ไกลเนี่ยฮับมาได้เนี่ยลายที่นอนปดที่ท่านสมัครโทรแล้วโทรแหมเขาข้ามไปเอาไปได้ อยู่คนละฝั่งอะเนาะ
ตอบมาได้เยอะๆนะครับ กว่าจะตอบปัญหาเลยญาติโยมก็นายนี่เนาะ สมเด็จแดงจะมา จะโดนปอนเนอ สมเด็จแดงจะมาพรุ่งนี้มั้ง สมณแดงไปลาเนาะ สมเด็จลาพรุ่งนี้จะมา เฉลยบ้า สามเณรแดงลานะครับ ก็จะมาพรุ่งนี้ ไปพักผ่อนครับ เฉลยรอบตัวแล้วก็เฉลย จะเฉลยแล้วนะครับ พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติในวันณะใดกอไก่กษัตริย์ขอไข่พราหมณ์ขอควายแพทย์งองูสูตร ก็ไก่วันขำเจ้า ข้อที่ถูกคือ ข้อที่ถูกคือกอไก่กษัตริย์ครับ หน้ากาก กอไก่ถูกต้องเนาะ ต้องมาท ขอเสริมหน่อยได้ก็ขออนุญาต ำครับนิมนต์ ครับผมนิมนต์ครับ กับนิมนต์พระอาจารย์วัดเสริม คำว่าก กราบ ษัต นิ ริย์ มนต์พระอาจารย์ทวัฒน์เสริมครับ นะ เสริมหน่อยครับ กษัตริย์นี่เปิ้นมีขนบธรรมเนียมในอย่างใดในการศึกษาขนบธรรมเนียมของกษัตริย์ก็คือศึกษาธรรมเนียมการปกครองบ้านเมืองยุทธวิธีและก็มีหน้าที่ปกครองบ้านเมือง รักษาเอกราชความสงบสุขของบ้านเมืองนะนี่คือหน้าที่หลักของกษัตริย์นะก็พราหมณ์ขอศึกษาวิชาการทางศาสนาปรัชญาต่างๆได้มีหน้าที่อบรมสั่งสอนประกอบพิธีทางศาสนาเขามักจะได้ยินคำว่าสัมมณพราหมณ์ชีพราหมณ์พราหมณ์เนี่ยภิกษุทั้งหลายพราหมณ์เนี่ยพระพุทธเจ้ามักจะตรัสแบบนี้ก็คือผู้มีหน้าที่สั่งสอนอบรมสอนนี่เนาะด้านแพทย์นี่ไม่ใช่หมอเนอะบางท่านเข้าใจว่าหมอแพทย์ตรงนั้นนี่มันเป็นแพทย์ทยะเนาะมันจะเป็นสระแอพอพานทอทหารยอยักษ์กลันแต่แพทย์ในที่นี้วันหน้าสีเนี่ยหมายถึงว่า แพทย์สระแอพอพานสอพอสลาและก็ยอยักษ์กลันความหมายแตกต่างกันเนอะอันนี้ศึกษาศิลปศาสตร์แล้วก็กสิกรรมแล้วก็พาณิชยกรรมแล้วก็มีหน้าที่เป็นช่างฝีมือทำนาค้าขายหมู่นี้แล้วก็อันสุดท้ายก็คือสูตรเนาะสูตรนี่ไม่ใช่เสื้อสูตรเนอะไม่ใช่เสื้อนอกนะ สูตรตัวนี้สอคอสลาทอทหารรอเรือเนาะสูตรก็คือศึกษาการงานที่ออกแรงนักก็คือกรรมกรนั่นเองสำเร็จได้เพราะมือเราเนี่ยคือสูตรเนาะมีหน้าที่ที่เป็นกรรมกรแบกหามรับจ้างแล้วก็งานไร้ฝีมือทั่วไปก็คือมาถ้ามีฝีมือก็ได้แต่ใจแห่งทุกข์แห่งต่ำเอาเนาะนะทีนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็เลยมีอย่างที่คนเสริมเนาะขอบคุณอนุโมทนาเนอร์สาธุสาธุ ต่อไปใส่ถามนิมนต์เนอะ อยากสมัครว่าใหญ่ ครับผมอุปติสสะปริภาชก พบพระอัสสชิขณะท่านกำลังทำกิจใดอุปติสสะปริภาชกพบพระอัสสชิขณะที่ท่านกำลังทำกิจใดก็เที่ยวบิณฑบาตขอเดินจงกรมขอนั่งสมาธิงอแสดงธรรม ครับผม วิชาพุทธประวัติธรรมศึกษาชั้นโทระดับประถมศึกษา เจ้าพี่พรตอบข้อกอไก่นะเจ้าสบาย พร เจ้า ข้อขอไก่ประกาศ อุปติสสะนี่ก็เป็นชื่อเดิมเนอะคุณผู้ฟัง ครับผม
ชื่อเดิมของคนคนหนึ่งที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าข้อควา กอ ม ไก่ รู้ความเมื่อ ข้อกอไก่เพื่อกัน นี่เป็นชื่อเดิมเพื่อน ครับผมโทษครับ นึกว่าฝนทำไมนึกว่าฝนไม่ย่างเป็นว่าพัดลม เออ เปิดพัดลมสองเครื่อง ผมว่าอย่างนั้นมันอย่ามาห่างนี่หรอกเห็นว่าพัดลมไปเหรอโอ้โหนะ เจ้าพลีกอไก่เนาะเจ้าเดี๋ยวน้อยแต่ที่ไผ่พวกคนถามท่านสมากะ เจ้า วางสายก่อนท่านสมัคร59ละ จ้า ครับผมกอไก่ครับผมรู้โดยตอบกอไก่ครับ โอ้ยก็ไก่ ครับ เอาเนี่ยน้อยเราไปก่อนเราจะติดต่อหน้าใหม่ก่อนเนาะช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะได้2-3 วัน2 วันแล้วกันเนาะฝนตกเย็นเนาะสามเณรเราไปก่อนเนาะครับผมเดี๋ยวติดต่ออันน้าใหม่กับสามเณรเอาลักเนาะพระอาจารย์ เจ้าตัวป้ากอไก่ไม่ต้องหมาย ตอบก็ไก่จากแม่นาง แม่บัวเขียว แม่บัวเขียวก็ เจ้าสมัครประการเจ้าท่านสมัคร เจ้า เจ้า เจ้าแม่บัวเขียวกำลังติดต่อหน้าไม้กับสามเณรเอาลัก ช่วงนี้ก็อากาศดีขึ้นหน่อยเนาะฝนตกที่ผ่านมาก็ร้อน อากาศร้อนเนาะ สายโวยที่ต้นเนาะ เจ้าเว้ยตอนนี้มาแล้วเนอะ ยิ่งแม่บัวเขียวเนาะ เจ้า แม่บัวเขียวจะได้สเก็ตเจ้า โอ้ดอยสะเก็ด เจ้า เนาะ ฝนตกแม่รู้ อ๋อ ฝนตกโดย คุณตกเลยเจ้านี่มันพัดลมมันเหมือนโดนนั่นเหรอพัดลมน้อยที่เขาเปิดอยู่ข้างซ้ายไหมมียงมันเอง อ้าวได้เวลาพอสมควรเนาะอุปติ ผู้ สะ ฟังท่านใดจะตอบขอเชิญในเจ้า0531205250เจ้า0532260058 0538104069ครับหมายเลขไหนก็ได้เจ้าผู้ฟัง สถานญาติโยมคุ้นเคยหมายเลขใดโทรเข้าหมายเลขนั้น ไอ้โทรเข้ามาในพวกนี้จะได้รับการบ้านเด้อ เอาไปจอง โอ้ต้องเพชรต้องมีบัตรทวนนักเนอะเย้นะถ้าการผลเนอะ ตามมาดูกันได้เนาะ เข้าตุงวานะเจ้า โอ้ ดูกันได้
เหมารถกันมาเด้อ ตาดเก็บขายทุกวันอ่ะ เหมาสวนเลยเหมาสวนเลย อืม อุปติสะปริภาชกพบพระอัสสิขณะท่านกำลังเที่ยวบิณฑบาตก็กอไก่เด้อ ก็ขอบใจครับผม ผู้ฟังที่ตอบกอไก่ก็ถูกต้องแล้วเจ้าปฏิสานี่คือไผ หา ปฏิสานี่คือไผ พระอาจารย์ธวัฒน์เพิ่มเติมได้เนอะท่านบักไปคุย โอ้ไหนเด้อ ฮะ เออเออตัวข้าวบุคคลถามต้องหูกันเนาะท่านว่าเนาะ หน้าตา อืม ก็มีแค่สองแถวเนาะมีแค่แถวเดียว นะมาหูมาได้ ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาเป็นเรื่องแล้วเนาะ ไอ้ยังขอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเป็นเรื่องแล้วเนาะวันนี้เพิ่งมานิมนต์พระอาจารย์ธวัฒน์ต่อครับผม นั่นเอาอีเลยกะ โยนเลยว่ะเอาข้อต่อไปนี้ถามง่ายๆตอบง่ายๆเนาะถามเร็วใครเร็วตอบเร็ว ผู้ใดไม่ใช่ญาติของเจ้าชายสิทธัตถะพ่อใจไม่ใช่ญาติกะ ผู้ใดไม่ใช่ญาติของเจ้าชายสิทธัตถะผู้ใดพระเจ้าโอกากราชขอพระเจ้าชัยเสนขอพระเจ้าพิมพิสารและก็งอพระเจ้าอัญชนะ ไม่ใช่ญาติของเจ้าชายสิทธัตถะกอพระเจ้าโอกากราชขอพระเจ้าชัยเสนขอพระเจ้าพิมพิสารและก็งอพระเจ้าอัญชนะ คอควายเจ้า พ่อคอควายครับ เจ้าหมายตอบคอควาย ครับพระเจ้าพิมพิสารไม่ใช่ญาติ เจ้าสวัสดีเจ้าเจ้าความตอบคอควายพระเจ้าพิมพิสารเจ้าเหมือนเดียวกันเจ้า พระเจ้าพิมพิสาร เจ้ามาได้เลย053-120-5259สวัสดีเจ้ารู้ไหมเจ้ามาเลยเข้ามาเลยเจ้าป้าสุรีบัดซันไม่ตอบใช่ไหมเจ้าพริกตอบควายสวยเจ้าควายนอเจ้า ดีเนาะ สามเณรเตตอบคอควายด้วยครับ สามเณร สามเณรกระแตตอบคอควายครับ ครับสามเณรกระแต ครับ เข้ามาได้เลยในเจ้าคุณผู้ฟังหายว่างแล้วเจ้าไอ้นึกไอ้หนุ่ยแม่บุญแม่โบเขียวน้องต้นฝ้ายน้องต้นฝ้ายหายไปหมดแล้วนะเจ้า ไอ้หนุ่ยเนาะ เจ้า ออกควายครับเอาเลยครับ คอควายให้บุญทำให้บุญ
จบยึดแล้วฝึกจบยึดไปละ สามเณรนัดตอบขอควายครับ ครับ แม่นวลโทรเข้ามาได้เจ้าแม่นวลเจ้าแม่แดงเจ้า โทรเข้ามา แม่ ได้เลยครั จั บ นติดเจ้า โทรเข้ามาได้เลยครับ แม่จันติดแม่จันทราโทรเข้ามาได้เด้อ ฮัล เจ้า โหลครับ สวัสดีครับ ครับ ไอ้นึก ขอควายนะครับ เข็มไปกอไก่ผู้หน่อย ครับข้าวอุบัติเหตุบุบัติเหตุครับ นะ ข้อหน้า แล้วข้อก่อนนั่นแม่นแล้ว อุปติสายนี่คือเบอร์แม่นต้องแล้ว พอดีแน่นอน ภาษาลิบุตรนะคะ คือเดิมพูดอุปติสายไปอย่างถ้าสมัครมายอมตอบอ่ะนอ โชเทพจันฮัลโหลครับ เจ้าภาษาเจ้าภาษาพระอาจารย์ท่านสมาค เจริญพร ท่านชัยวันไปต่อแล้วก็ลูกเน้นรักเอารักแต่เมื่อ สาธุเจริญพร แม่นวล แม่นวลเจริญพรแม่นวล จะเอาข้อความไฟในเจ้าสวัสดีเจ้าน้อง ต่อ ไม้ ไปเนาะเจ้าดีเจ้าแม่นวลเจ้า คำว่าใครเช็ดตัวคนหนึ่งนอกเอาไว้ใส่ เจริญพร เจริญพรแม่นวล วันนี้เนาะลุงน้อยไอ้ยังก็จะ เน้นนัดครับ เน้น เล่น นั กระ ด แตครับ จะไว้ใส่ เล่น ใน กาแฟสงสัยแม่นวลถ้าไปส่องพอมาแล้ว เจ้าจริงเจ้า เจ้า จังจองที่ท่านสมัครเอาลงมาจ้ะจ้า เอาละบอยุกโกกใส่คอควายอย่างเดียว ครับผม อากาศเที่ยงไปไหลมากแล้วดื้อ ครั อากา บ ศเที่ยงกันโอ้บทั่วย่ะ ครับ บทั่วหมดสวนกับเนี่ย โอ้มาต้องหัวเดือนนี้ทุบตรงดวนเฮาอีได้ขิมบะทั่วนะอันปอยังมีพักฟังเห็นตั้งแหงเนอะ เช่าเกี่ยวกับฝั่งเห็ดตำมาทั่วใจขี่เนาะเอาแค่บวกกับโอ้โหสุดยอดเขาเขาเนื้อฮ้อนๆเนี่ยนะ เจ้าโอ้ เออ ฟังนี้เฮาต้องกินแบบเนี้ยเจ้า กินแบบเนี้ย มาเหรอโค โควิ วิ ด ด มัน อ่ะ ขัวมันขัวขี้เห็ด ต้องไม่ใช่โควิดอย่างเดียวนะ มันก็ตามโควิดไปด้วยนะ นี่ตาโควิดไปด้วยเออมันบิดไปจนกดเที่ยงหมดโอ้ เจ้า โดนหมดดีก็ ลงมาดีโทรศัพท์ก็ต้องมาลุตา เขาป้ากันอยู่ดาวอังคารเนี่ยบอ เป็นอย่างว่าเราได้ใหม่ละ เอ๊ะ ได้ใหม่ละ อาจารย์นิพนธ์มาสบายครับ วันนี้นี่นะพักร้อนเหรอ โอ้สงสัยไทยไปขึ้นอันกระเบื้องอยู่บนราคา ข้อราคาปึ้งเหรอ เจ้า อาจารย์นิพนธ์หนึ่งโอเคก็หลอกขึ้นหลังคา เอาแล้วรอดเลยแล้วเนาะ เฮ้ยมาแล้วกันอ้าวจะเลยแล้วเนาะขออนุญาต ผู้ใดไม่ใช่ญาติของเจ้าชายสิทธัตถะ ไม่อยู่ มีสายมาครับ ครับ ฮัลโหลครับ เรื่องแรกส่วนเพื่อนนี่ส่วนนัดกันเนาะ คือ
มาถึงกอดแก้วเลยครับผมนมัสการครับครับผม เจริญพร ไปงานนิดหน่อยครับพูดมาเนี่ยเขาเล่าขวัญพอดีระวังติดโควิดเด้อเล่าขวัญพอดีนักเนาะก็แต่ว่าไผ่เล่ากว่าน้อแต่ว่ารับกำลังตื่นนี้หรอมาจำได้หมดนะหรอรู้ไหมเจ้าเรื่องนี้จะมาจำได้หมดละว่าอาจจะมาเป็นคนลืมง่ายฮะจำได้หมดทุกเรื่องนะแต่ว่าลืมง่ายไปหน่อยเจ้าครับแต่ที่ได้ยินเรื่องอะไรอย่างเนาะมีปัญหาอย่างกันฮัลโหลปัญหาว่าอะไรจ๊ะปัญหาครับปัญหาถามว่าตะกี้อยู่หลังคาวิหารอยู่ครับได้ยินก็หาโลงเนี่ยเนาะก็พูดเมื่อวันเมื่อคืนขึ้นเมื่อคืนว่ะเอาถามว่าผู้ใดไม่ใช่ญาติของเจ้าชายสิทธัตถะก็พระเจ้าโอกากราชขอพระเจ้าชัยเสนขอพระเจ้าพิมพิสารและก็งอพระเจ้าอัญชนะครับครับว่าใดก็เจ้าพระเจ้าพิมพิสารครับมีคนตอบเยอะแยะเลยมีคนตอบนักเลยเราก็จะหาว่าผมตอบตัวเขาว่าโอ้เจ้าอันนี้เป็นมูเนาะถ้าได้กันเป็นมูแล้วก็ตัดเพื่อนเขาจะว่าอย่างคุณทำไมจะแตกต่างขาก็มาหันเป็นอย่างล้อหันต่างอ่ะเขาไปเหมือนกันเนาะครับพวกกำนันมาแล้วผู้ช่วยมาแล้วครับครับขอบคุณนะครับสาธุแล้วเนาะจะเลยแล้วเนาะข้อนี้ผู้ใดไม่ใช่ญาติของเจ้าชายสิทธัตถะก็พระเจ้าโอกากราชอันนี้ญาติโดยตรงขอพระเจ้าชัยเสนอันนี้พระเจ้าชัยเสนนี่เป็นตานั่นน่ะเนาะเป็นตาของพระเจ้าชายสิทธัตถะเป็นตาเนาะเป็นเสนาแล้วก็ต่อไปพระเจ้าอัญชนะนี่ก็เป็นตาเหมือนกันนั่นนะพระเจ้าชัยเสนนี่เป็นทวดก็โคทอกไปโยกมอคโตมาลงได้เลยเป็นทวดเลยเนาะนั่นเองเนาะเป็นทวดเลยนะไม่ใช่เป็นชวดนะชวดนี่มันปีนูเด้อเกี่ยวพระเจ้าจอมอันปุ่นพระธาตุจอมตองมาเกี่ยวเด้อไม่ใช่ชวดนะเป็นทวดบ้านเฮาอย่าเด่นบ้านเฮามอนกะครับเป็นมอนเป็นหุ้ยมอนพูดถึงเจ้าครับผมแล้วก็พระเจ้าอัญชนานี่เป็นตาแล้วพระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นคาถาญาติโยมเนาะพระเจ้าพิมพิสารนี่มีประวัติก็คือเป็นผู้ดูแลเป็นพระศาสนาของเขาเนี่ยดูแลอย่างดีเลยเนาะพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็สร้างความปรารถนาไว้ว่าถ้าทีแรกพระพุทธเจ้าเนาะพระ
พระสิทธัตถะตอนนั้นบวชใหม่อยู่นะยังไม่ได้สำเร็จเด้อครับผมบอกว่าโอ้อันเลื่อมใสพระองค์ยิ่งนักอันกระหม่อมจะขอแบ่งราชสมบัติที่เกิดเรื่องเอาคลองคนละเกิงไงพระพุทธเจ้าบอกเอาหรอมหาปื้อไอ้เสียบครับแล้วจนกว่าว่าถ้าพระองค์สำเร็จเป็นพระเอาสำเร็จอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ออกมาโปรดข้าพระองค์กำเนิดก็มาโปรดแท้ๆเลยตามสัญญาลูกผู้ชายเนาะแล้วก็สร้างวัดเธอสร้างวัดที่แห่งสังหากอยากได้ก่อวัดเนี่ยเวรุวันป่าไผ่เวรุวันนี่ไม่ใช่สารปีนะเวรุวันป่าไผ่น่ะเวรุวันน่ะเวรุวันอันนั้นแหละก็คือที่มาของพระเจ้าพิมพิสารเนาะซึ่งมีบทบาทในการดูแลในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งต้นเลยเนาะนอกจากมันนี่เนาะครับนอกคุณที่สมัยเนาะครับแล้วก็ท่านสมัครบ้านนอกตัวแล้วท่านสมัครจะตาล็อบละที่ความเราเลยครับผมนอกอยู่กะนอกกับนอกเนาะขอบคุณเจริญพรเนอะสามเณรตัวเนอะสามเณรก็ตอบหรอโอ้สุดยอดครับผมแต่มันเองยังไม่ได้เงียนซะนะตอบได้ละแห่เนาะโอ้เก่งเนาะโอ้ครับสาธุเนอะสาธุครับผมครับเรียนนักธรรมทุกวันครับเดี๋ยวนี้มัน4:19 นาทีแล้วนะเขาจะไปเน้นเหล่านิทานเลยบอกเรียนนักมีคำถามครับคงจะหยุดไว้ซะอีกก่อนเนาะเพราะว่ามันนักละครับ4:19 นาทีเกือบ3 นาทีแล้วคงจะไปตันเนาะจำเนียนเอาลักเจ้าเนาะมีสายเข้ามากำลังมาครับเมื่อล่ะแล้วก็ยังตัวเจ้าก็ยังเอามาเขาเป็นกำลังเข้ามาพากันเลิกแก้ปัญหาล่ะลงหลังคาขยันหรอเรื่องเล่าขวัญกันนี่วัดน่ะมองฝ่ายเด้อนี่โอ้ลืมดูนาฬิกาไม่มองจะกลืนอะไรกันเนี่ยโอ้สมาร์ทมันลงยากมันทำมันคืนเนาะขอลานะครับไปหน่อยกลับแล้วนะครับไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะวันไปตัดน้ำพริกเลยโยนพรก็ได้โยนพรมาแข่งนั่นสิเนี่ยเดี๋ยวไปตัดน้ำพริกก่อนนะถึงเวลาจ้ะเนาะต่อไปเป็นแบบเราเนาะเล่านิทานนี่จะมีเรื่องอย่างครับผมมาอันนี้ถึงถึงช่วงของลูกล่ามาเถอะลูกล่าต้องหมอกม่วนนะอันนี้หมอกม่วนถ้าเป็นหน้าหนาวไปแล้วแม่หน้าหนาวไปแล้วเด็กสมองมาหนอจ้าถ้าตั้งแต่ถ้าเป็นปัญญาเป็นต้นไปนี่เอาแล้วเนอเด็กแล้วเนอมาวันนี้ศรัทธาญาติโยมก็จะได้มาเล่านิทานวันนี้เนาะเมื่อศรัทธาญาติโยมเพิ่นอยู่ในแผนกเล่านิทานวันนี้ก็จะเอานิทานมาเล่าเพื่อกับศรัทธาญาติโยมเพิ่นได้ฟังกันก็เป็นเรื่องของจบแล้วนะครับเป็นเรื่องของละอ่อนอันนี้เพราะว่าลูกเนนก็ฟังตัวเป็นเรื่องของละอ่อนเป็นเรื่องเบาสมองวันนี้จะเอาเป็นเรื่องเบาสมองเรื่องบอกว่า
ช่วยหนูด้วยอันนี้นะเป็นความอุทธรณ์ของละอ่อนนะช่วยหนูด้วยเรื่องของความว่าช่วยหนูด้วยไผ่จะให้ช่วยไผ่ก่อนตาทายญาติโยมขอลองฟังขอหนึ่งช่วยหน่อยแน่เหรอซอยหน่อยแน่ซอยไฟแน่ช่วยหน่อยแน่ช่วยหนูด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของละอ่อนคนหนึ่งเป็นนิทานเรียกว่าเป็นนิทานไทยเป็นนิทานกู้ไทยมาเมินละเรื่องนี้มีเด็กน้อยมีละอ่อนคนหนึ่งอาศัยอยู่กับตากับยายแต่มีนิสัยชอบโซนตายายมอบหมายงานให้มักจะเผลอเลอนะมักจะเลินเล่อมักจะเผลอเลอก็ทำให้เสียการเสียงานไปประจำมีอยู่ครั้งหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งตากับยายได้ตากถั่วตากงาเอาไว้แล้วก็บอกขึ้นหลานบอกว่าหลานดูถั่วดูงาให้ตาหน่อยนะอย่าไปให้นกคือกามาจิกเนอะถ้านกกามาจิกไปเมื่อใดนะโดนตีมันร้อนเด็กน้อยนี่ก็ฮับกรรมแต่ก็ได้ความสุขความโซนของเด็กน้อยความเผลอเลอความประมาทเลินเล่อก็ไปเล่นไปเล่นโซนที่นี้กาก็มาจิกกินทั่วกินงาจนหมดเพื่อหู้ซึกตัวเอาตายแล้วค่อยโอ้ยข่อยสิเฮ็ดจังได้ตายแล้วอีกามาจิกกินถั่วกินงาข่อยหมดนั่นน่ะจับหัวอย่างนี้จะได้เอาแล้วก็มานั่งให้มานั่งให้แล้วก็บอกคือกะเอาถั่วเอางามากามไปแล้วเนี่ยไปบอกให้หัวย่อเย้ยหันต่างหากหัวเราะย่อเย้ยนี่กานี่จริงๆเลยเนาะไอหัวย่อเย้ยอีกต่างหากนะเด็กน้อยนี่ก็โบกไม้โบกมือแต่พอดีกับตายายเข้าบ้านมาถามหาถั่วงาตามีไหนถั่วงายายมีไหนละอ่อนก็ตอบว่ากาจิกกินอยู่แล้วทีนี้ยายก็ด่าตาก็ตียายก็ด่าตาก็ตีแล้วทีนี้ก็บอกว่าไปหามาให้ได้ไปหาวิธีเอาถั่วเอางาจากกามาถ้าบ่ได้บ่ต้องเข้าบ้านมาละอ่อนคนนี้เด็กคนนี้ละอ่อนคนนี้ก็เลยวิ่งไปหานายพรานบอกลุงพรานเจ้าขอไปยิงกาให้กำเตอะเพื่อกาจะได้เอาถั่วเอางามาคืนให้ตาให้ยายขอลุงพรานรูปหล่อช่วยหน่อยเด้อลุงพรานบอกหนูว่าใจธุระของลุงละอ่อนคนนี้ก็เลยให้ไปขอความเมตตาจากหนูบอกว่าพี่หนูผู้ใจดีขอไปกัดใส่ธนูนายพรานกำเพื่อนายพรานจะได้ไปยิงกาจะได้เอาถั่วเอางามาคืนให้ตาให้ยายหนูบอกว่าsorry ไม่ใช่ธุระของไอหรอกหนูนี่ผู้อังกฤษไม่ใช่ธุระของไอ no ให้เอาสกัดแต่หนูนี่แหละละอ่อนคนนี้ก็เลยให้ไปขอความเมตตาจากแมวเดี๋ยวกันเนอะฟังห้าเตือนเนอะตามายังเหล่านิทานไม่จบเตื้ออย่าไปฟังโทษเตือนนะโยมเนอะ วิ่งไปขอความเมตตาจากแมวบอกพี่แมวผู้มีน้ำใจดีพี่แมวหนูขอกราบละสาธุขอกราบงามๆนะขอพี่แมวไปช่วยคบหนูเพื่อกับช่วยกัดหนูเพื่อกับเพื่อหนูจะได้ไปกัดใส่ธนูนายพรานจะได้ไปยิงกาจะได้ไปเอาถั่วเอางามาคืนให้ตาให้ยายแมวบอกบ่แม่นธุระข่อยซอยเจ้าบ่ได้ดอก
เมียวนี่ก็เป็นลาวผมละเมียวนี่เป็นลาวผมละทีนี้ก็ละอ่อนคนนี้โล่นไปหาหมาไปกราบขอหมาพี่หมาผู้มีน้ำใจอันประเสริฐพี่หมาผู้มีน้ำใจดีขอช่วยไปไล่แมวช่วยไปไล่คบแมวเพื่อกำเพื่อแมวจะได้ไปคบหนูจะได้ไปคบสายธนูนายพรานจะได้ไปยิงกาจะได้เอาถั่วงามาคืนขึ้นตาให้ยายหนูช่วยหนูด้วยเถอะพี่หมาว่าใจธุระของเราช่วยเจ้าบ่ได้หรอกอีหนูเอ้ยว่ะโอ้แต่ละคนบอกมีน้ำใจเอาเลยเนาะละอ่อนคนนี้ก็เลยให้ไปหาค้อนไปไหว้ค้อนพี่ค้อนขอช่วยไปตีหัวหมาหน่อยเถอะพี่ค้อนขอช่วยไปตีหัวหมาหน่อยเถอะเพื่อหมาจะได้ไปกัดแมวจะได้ไปกัดหนูจะได้ไปกัดใส่แต่หนูนายพรานจะได้ไปยิงกาจะได้เอาถั่วเอางามาคืนให้ตายายหนูขอพี่ค้อนช่วยหน่อยเถอะพี่ช่วยเจ้าไม่ได้หรอกนะหนูเสียใจด้วยน่ะโอ้อีดูแต่เขาบอกเล่าบอกเขายุบนาทีบอกอีดูมันยมดีว่าไดบอกเล่าบอกอีดูมันทางไม่ห้ากาที่นี่ก็ละอ่อนคนนี้กับเนี่ยใดไปหาอันใดกับอะไรกับไปหาไฟพี่ไฟพี่ไฟผู้มีน้ำใจพี่ไฟผู้เผาทุกสิ่งทุกอย่างประเด็นนี้มึงขอพี่ไฟไปเผาค้อนเธอกำเล่าให้ฟังไฟก็บอกว่าพี่ไปไม่ได้หรอกหนูพี่ช่วยเจ้าไม่ได้หรอกไม่ใช่ธุระของพี่น่าสงสารไว้ ก็เลยไปหาน้ำไปไหว้น้ำบอกแม่น้ำเจ้าขาขอช่วยไปดับไฟให้หนูหน่อยเล่าให้ฟังน้ำก็บอกว่าว่าดีว่าแท้แน่ปัจจัยธุระของอีแม่ช่วยมาได้แน่โอ้ยน้ำนี่ก็ได้ออกก็เลยไปหาตะฟังขอให้ตะฟังไปโถมน้ำเพื่อกำตะฟังก็บอกว่าหนูเอ๋ยมันปัจจัยธุระของเขาไปช่วยมาได้ก็เลยไปหาช้างขอให้ช้างไปย่ำตะฟังเพื่อกำช้างก็บอกว่าปัจจัยธุระนะต้องไปมาได้เพราะว่าอย่างใครรับโอ้ช้างนี่ที่ฉันว่าเด็กคนนี้ก็เลยบัดจ้างอย่างนี้ได้ให้อยู่หมดกำลังใจละมามีผายช่วยในขณะนั้นก็มีแมงวีบินมาฝูงหนึ่งแมงวีก็มาถามว่าอีหนูเจ้าให้เฮ็ดหยังแมงวีเป็นลาวเหรอเจ้าให้เฮ็ดหยังหือละอ่อนคนนี้ก็เลยเล่าให้แมงวีฟังแมงวีบอกโอ้ยบ่ต้องให้เศร้างี้เนาะเศร้าคอยสิซอยเจ้าเองเป็นจังไดคอยสิซอยเจ้าแมงวีก็เลยปากันบินไปเข้าตาจ้างก็บอกว่าเดี๋ยวอย่าไปฟังเข้าตาข้าเตื้อข้ายอมแล้วข้าจะไปย่ำตะฟังประเดี๋ยวนี่แหละตะฟังก็บอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบข้าอย่าเพิ่งเหยียบข้าจะไปโถมน้ำประเดี๋ยวนี่แหละข้าจะไปถล่มน้ำประเดี๋ยวนี่แหละน้ำก็บอกว่าจะไปอย่า sorry อดstop you เมาอย่ามาทางนี้ข้าจะไปดับไฟแล้ว ไฟก็บอกว่าน้ำอย่ามาดับฉันประเด็นนี้ฉันยอมแล้วฉันจะไปเผาค้อนก็บอกว่าไฟอย่ามาเผาเดี๋ยวจะไปตีหมาหมาก็เลยบอกว่า
โอ้เดี๋ยวค้อนเพราะว่าค้อนนี่มันเร็วหน่อยหรอมาเปี่ยวก็ใส่หมาโบ๊ะเดี๋ยวจะไปป้องตีกันเตื้อจะไปป้องบุ๊บกันเตื้อข้าจะไปไล่เมียวประเดี๋ยวนี้แหละมาก็เลยจะไปไล่เมียวบอกว่ายอมแล้วข้าจะไปไล่หนูหนูก็เลยยอมไปกัดใส่ธนูนายพรานก็เลยบอกว่าประเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวจะไปยิงกาประเดี๋ยวนี้แหละกาก็บอกว่านายพรานอย่ายิงข้าจะเอาถั่วไปคืนเอางาไปคืนเพื่อเดี๋ยวนี้แหละในที่สุดเด็กคนนี้ก็เลยได้ถั่วได้งาคืนนี่แหละญาติโยมทั้งหลายนิทานเรื่องนี้มันสลับซับซ้อนไหมสลับซับซ้อนมากทีเดียวนะ โอ้โหกว่าที่จะได้ของคืนมานี่ทุกยากต้องไปหาโน่นหานี่หาโน่นหานี่กว่าที่จะได้ของคืนมานั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวจะนิมนต์อาจารย์ทวัฒน์สรุปเนาะเพราะว่าผมเองก็บ่เก่งเรื่องสรุปก็เดี๋ยวจะนิมนต์ท่านอาจารย์ทวัฒน์สรุปว่าเขาจะว่าอยู่ในแนวไหนดีนะครับอาจารย์ทวัฒน์ครับนิมนต์ครับหวัง จัดม่วนแล้วมันตะกี้เมามันออกไปข้างนอกไว้พอฝนจะปีกมามันปุ๊บไปเห็นหน่อยเลยบอกให้ปฏิบัติต่อกันเลยพูดตอนใดครับมันพูดตอนใดเดี๋ยวจะเสริมไปเถอะเท่าที่ฟังนี่ก็ไม่อันดับแรกนี่ถือว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของตัวเก่าของบำมีรับผิดชอบไปแล้วเนาะครับผมแล้วก็กองมาอันสุดท้ายนี่รับผิดชอบอะไรจะเนาะครับผมแม่นว่าอย่างนี้ว่าฮะครับก็เลยนิทานนี้สรุปเนาะโดยสรุปก็คือถึงแม้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่ว่าถ้าจะอุดหนุนเจือจูนกันเพื่อแผ่กันนี่เพิ่นว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะสามเณรเนาะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอันนี้ก็บ่ถือว่าข้ามบ่ถือว่าละลาบละล้วงหรือว่าข้ามหน้าที่ของตัวเก่าไปแล้วก็ไปยุ่งกับหน้าที่ของคนอื่นนี่ใจเนาะครับอย่างเช่นเราอ่านคนนั้นเพิ่นกำลังจะเที่ยววัดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเฮาเลยอ่ะหน้าที่ของเฮาไปกินข้าวคนเดียววันนี้สำหายแล้วเนาะแทนที่มันจะกวาดจะเที่ยวจะเอาอย่างมาตักที่นี่อย่างช่วยนะก็มันก็แล้วก็ไม่อย่าแล้วอนุโมทนาเนาะอันนี้ผมว่าเพิ่นหอว่าเพื่อเผื่อแผ่กันเนาะก็จะในแนวนี้ก็หาเนาะมันฟังมันแบบปฏิบัติต่อกันเลยก็จะขอความหันตรงนี้เนาะท่านอื่นมีความหันอย่างก่อนที่ฟังตลอดขอเตือนเนออย่างน้องใหม่นี่ฟังอย่างถ้าบ่มีแมงวีมาช่วยเนาะครับย่างก็บ่ไปช่วยย่ำตะฟังครับอันนี้เพราะว่าแมงวีมันหาละออนให้ครับก็เลยเข้ามาช่วยถามอันนี้ถือว่าแมงวีนี่มีผลงานถ้าบ่มีแมงวีไปบินเข้าตาจ้างนี่ก็หมดสิทธิ์ดอกบ่ได้ถั่วได้งาที่ขึ้นมาสักอย่างเราง่ายโอ้โหแม่แหมยางนอกครับแหมยางนอกว่าแม้แต่สัตว์ใหญ่ก็จ้างสัตว์น้อยก็จ้างถ้าเขามีน้ำใจมีแหงน้อยก็ช่วยน้อยก็ถือว่าช่วยเพราะฉะนั้นสัตว์ใหญ่ในความหมายในที่นี้สมมุติว่าคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าแต่ไม่ได้ดูคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขาเนี่ยมีหน้าที่แล้วก็มีส่วนสำคัญในการช่วยบริหารไม่ว่าจะเป็นงานอย่างกระจ้างนอนเนี่ยนอกครับผมถ้าอย่างนี้ผู้ใหญ่นั่นก็คิดว่าจะเจ๊งได้เหมือนกันนะเจ๊งในสักวันก็ได้ขนาดโลดเนาะโลด
น้อยๆมาได้ถ้ามันรูดไปนะมีสิทธิ์ที่จะคว่ำได้มีสิทธิ์ที่จะเสียรับได้เหมือนกันนะเนาะครับ สมมติว่าล้อมันรูดหายไปแล้วสมมติว่าค่าเป็นเครื่องยนต์ถ้าบักเกี่ยวกับล้อค่าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยนะยิงเนี่ยนะเกิดท่านล้อมันรูดได้หรอมันดึงลงในเครื่องยนต์ดึงล้อลงเป็นกันก็เนาะมันแบบสามัคคีกันหรอมันแตกสามัคคีกันนะเพราะฉะนั้นนี่แม้จะนิดหน่อยยังได้กับจ้างก็ต้องหันความสำคัญก็คือโดยสรุปแล้วก็คือต้องให้เกียรติผู้น้อยและผู้น้อยก็ต้องเคารพผู้ใหญ่แต่เคารพในหน้าที่ในคำสั่งหรือว่าคำขอด้วยชอบธรรมนั่นเองเนาะครับบาดใจอำนาจบาดใหญ่เข้าไปบังคับขู่เข็นหรือไอ้อย่างสักอย่างนี่ทำให้ผู้น้อยกลัวนี่มาได้เต็มใจทำนะแต่ว่าเก่งกลัวมาได้แต่ถ้าเต็มใจทำเนี่ยบ้านเมืองถึงแม้ว่ามันจะยากจนอย่างไรนี่มันก็มีความสุขนั่นเองเนาะครับมันจะมีความสุขมันเพราะว่าในภายในประเทศนั้นมันเต็มไปด้วยน้ำใจเต็มไปหมดเลยต้องขอบคุณแมงวีจะนักเหนือมีไหนกันล่ะแมงวีจริงเนี่ยแมงวีตัวน้อยแต่ว่ามันมีหน้ากล้อมันมาตอบเพี้ยๆเนาะไอ้ลุ่มกันขนาดนั้นเนาะมันรำคาญตามันเนาะกลัวเขาตาบอดเนี่ยตาน่ะเพราะว่าจ้างจะกลัวแมงวีนะจ้างจะกลัวแมงวีเข้าตาหรอแต่บอกรู้ว่าเหตุผลคนใดเหมือนกันเพราะว่าจ้างจะกลัวอันนี้เขาต้องไปถามจ้างครับเนาะมันยังอยู่หาตัวน่ะมันจำเจนใดก็บอกว่าเนอะเหมือนล่างปีเขาใหญ่วะแล้วก็ใหญ่เนาะปีเขาใหญ่บ้านเองว่าเนาะเดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านเนนยังไม่ลืมนะเนนเล่าเรื่องอย่างก็ที่ไก่เป็ดเขาไปเฝ้าพระอินทร์เล่าใส่ไก่รับมันเนี่ยไปเฝ้าเรื่องจักรินแต่นั่นนะเรื่องมันชื่อเรื่องมันว่าจะกินแถมแล้วเดี๋ยวพวกเนี่ยมันเล่าเนาะครับได้เลยครับเรื่องนั้นม่วนจ้ะครับจ้ะเสนอนิทานเข้ามาขอบคุณท่านอาจารย์พระวัดแล้วก็ขอบคุณโยมปีพิสมัยช่วยครับอาจจะมาตรงคำถามก็ได้เด้อจะก็เป็นสกิปเล็กๆน้อยๆเนาะครับช่วยกันช่วยกันจ่าไปคุณผู้ฟังท่านไหนที่จะโทรเข้ามาตะกี้ก็ขอเชิญนะเจ้าอย่างไรมันจะได้บัทัวก็ช่วยกันเนาะนะเจริญพรสถาญาติโยมช่วงนี้ยังช่วงที่รอสายจากสถาญาติโยมหรือว่าญาติโยมจะเสริมก็ได้เนอะได้เจ้าจะเสริมเรื่องบัทัวน้อยได้ก็ได้คือถ้าได้บัทัวนี่มันต้องแถมพริกแก้ตัวเนาะแถมขิงด้วยเนาะแถมแค่หมูด้วยเนาะอันบัดตำไม่น้ำแล้วไปก็มีแต่ก็มีต้นเนี่ยกระทั่วก็เก็บเอาเนี่ยอันนี้มันทำมาขายเครียดได้แล้วเนาะมะนาวก็แม่เอาเนี่ยดูมะนาวตัวแหมมะนาวตัวแหมมะนาวก็ไปเลยเนี่ยดูมะนาวเป็นเนี่ยนะมะนาวเมืองเนี่ยนะเจ้าเหมาะจ้ะลิโปนก็ไปเจอมะนาวลิโปนนี่ป้อทนหนาวเลยเฮ้ยมะนาวแป้นนะกะถ้ามะนาวแป้นนี่ลำมะนาวหอมนะหมอมันหอมน้ำมันน่าอันนี้มันอย่างมันเป็นกรรมเป็นเวรกับปะทัวคนอื่นมันยังหมูเราอย่างอู้คนเดียวนี่ไปกันดื้อ
สำหรับบีบมะนาวเข้าใส่เนาะ บีบมะนาวก็ใส่เหรอ อืม บอนแวดท่านเนาะตกปภาพเนี่ยเนาะ อ้าวมีสายเข้า เจ้า ต้นถั่วต้นมะนาวดีเด้ บีบมะนาวไปใส่ตาจ้างอ่ะ เอาไปกันครับบุ้งครับปีเพิ่มก้าแล้วแบบบะถั่วอย่างนั้นน่ะมาเล่นถึงต่ำบะถั่วก้า มาแล้วเขาอยากกินก็มาเลยจะตำเนี่ยเฮ้ย เป็นยัง หลังมา จะเรียกให้รอท่าเขาจะรอท่ากินแกงไม่บูนสิ วัดประธานไม่ได้เฮ็ดลม เขาจะรอท่ากินแกงไม่บูนวันนี้เพื่อจะแกงอย่างหมูเพราะว่าต่ำน้ำพี่กับหมู บุญเนาะใครจะเข้ามาก่อนขอเชิญนะเจ้าแม่บุญแม่นวลพี่พรนะเจ้า3ท่านนี้ ยายพรบัลลับ ไปมาก่อนก็จะทักของกินของคนนั่นเนาะ เจ้าเจพร ยายพรร้องวัว น้องบัวแดง มีสายมาจะพรจะรับหัวข้ามจะครอบตัวติดลึก มีสายมาเจ้าสวัสดีเจ้า สาได้จะพรจะมา วันนี้ไอ้พงมาดึกหน่อยครับ ไอ้โพงแปดซา ตามนมัสการ เจ้า ท่านทวัตเจริญพรท่านสมัครท่านนิพนธ์โดย พร แล้วก็สมณเณรนักเป็นเนาะสวัสดี ผู้เจริญพร ผู้ที่สมัยเนอะ เจ้า สวัสดีทุกท่านทุกเสียงทุกสายครับวันนี้อยากเรียนรักห้องขวัญจำพดนะครับ อย่ามีโซ่ชอบว่าคนพวกเขาตอบนะเหมือนนั่น หลุดไปเนอะอันไอ้ เดี๋ยว โก้ ลงในมาโอ้ก็สวัสดี พบหมายเลยไอ้โก้เลย จังกว้างโจนกันล่ะเสีย ตามหนึ่งเอาของหมู่ความน่ะ เจ้า เอาไหม เจ้า วันนี้แม่เข้าก็ต้องใหม่ได้เนาะ เจ้า พวกนี้อย่างอ่ะนักก็อย่าฮะจะงงอ่ะ เป็นสอนเส่เนี่ยหมอต้องไม่จ่ายกันแล้วกันเนอะต้องปุ้นอย่าพึ่งเนอะเอาให้แม่บุญก่อนนะเจ้า แม่บุญ แกก็เลิก เจ้า ไม่แต่แกพักน้ำเลิกวันนี้พักน้ำออกละ โอ้แกงพักแหน งามเพราะเราแกจะป่าเนาะ เจ้า หาเราเจ้าน้ำมันอ่อนก็อ่อนแค่หมออ่ะ สีม่วงก็มีสีขาวก็มีใช่กับแม่ เรามันมีหลายพันนะ2 อย่างมีสองสีเนาะเจ้า มี2ขาวและสีม่วงหน่อยๆเนาะ เจ้าแม่เจ้า แต่อันนั้นเดี๋ยวเราก็นั่งวันกันนี่คือ2 อย่างอ่ะ เจ้า ไม่ใช่เข้าไปอย่างเดียวกันนะเนาะสีไม่ได้เนาะ เจ้า หมายเคยกินว่า ไม่ว่าเคยนี่ก็บอกเคยนะคน ม่ว ก็ ง เรา แกงเนาะ เจ้าก็นำมาจอกันเนี่ยกันเนาะ ทุกคนก็เอามาเจอมาได้แน่ เจ้า พออย่างโอกาสนี่นะ เจ้า อันนี้เลยแกงเนาะแกงตูนน่ะจ้ะ อ๋อเจ้า เป็นน่ะเป็นแปลงเป็นพักหนาก็ได้ เจ้า หนามาอ่อนๆมาเนี่ยนะมาแล้วเนาะมา9 บาทมาถึงจะไหลแล้ว9 บาทตัดกล้องยาสัก2 ข้อมือนี่เนาะ เจ้า 2 ข้อมือเนี่ยล้างแช่น้ำไปล้างหมดแล้วก็ตักไปตั้งหม้อใส่น้ำแล้วก็ตั้งมันเดือดน้ำเดือดเสร็จแล้วก็เอาตอนเนี้ยเนี่ยเหรอ น้ ก็อย่างนั้นนะ ำน้ รักน้ำไปใจต้มก่อนเนาะแล้วก็มันจะกำลูกไปมันหนอนแล้วก็ใส่ตุกเนาะแล้วก็ยกลงก่อนไหมปลาอย่างนี้ลูกลิ้นอันนี้เนี่ยก็ได้เนาะ
เจ้า ก้อมฮะผมก็ละตำน้ำพริกก่อนตำน้ำพริกก็ใส่พริกแก่นะพริกแก่เด็ดใส่ไม่ใหญ่ๆนะเจ้าถ้ามักเผ็ดก็ใส่หนักหน่อยถ้ามักเผ็ดก็ใส่น้อยจ้ะแต่คนมากเนาะเจ้าตัวจะใครจะตัวเด้อใครใส่ตัวก็วิ่งตัวว่าเก่งกาเนาะเจ้าค่ะคือเจ้าแต่หอมบัวเตี้ยจบดิเก่งนะเจ้าจะให้หน่อยตำเครื่องเดือดตำปิดมันเล็กๆนะเพราะเดี๋ยวก็ละตั้งหม้อขางเลยเป็นน้ำมันหน่อยต้องใส่น้ำจะมาคุมมันหอมน้ำมันน้ำพริกมันหอมก็ได้เนาะเจ้าตั้งหม้อขางแล้วก็น้ำมันร้อนแล้วก็ผัดน้ำพริกกับคั่วมันหอมเสร็จแล้วก็ป่าลงคั่วตัวเองป่าลงคั่วมันหอมมาล้างโคกน้ำล้างโคกนะใส่เลยนะในหม้อขางเนี่ยที่ป่าเนี่ยเจ้าคั่วไปจะจำหม้อขางมันสุกนะดีแน่นะยกลงก่อนหม้อแล้วตั้งไว้เจ้าหม้อจัดไว้หม้อขางเดือนนี้แล้วก็เอาฝาที่เอาคั่วน่ะมาใส่เจ้าใส่คนแต่จะจำ5 นาทีเนี่ยเมื่อนั้นเปิดออกมามันจะเละเนาะแล้วก็ปรุงไปส้มเนี่ยห้องเนาะจะขุดก็ได้เป็นแนวก็ได้ใส่เหมือนน้ำมะเขือน้ำมะเขือแล้วก็หามตัดเยอะก็ได้ต้มนี่นะมะกรูดถ้าอย่าล้ำเลยซื้อหอมเนาะเจ้ามะกรูดถ้าน้องนักขนาดเลยตกทั้งวันน่ะไปเอาไปเด็กมาตกทั้งวันน่ะช่วยมันนะค่ะลุมนะเกินเจ้าต้มซิมไปจัดอย่างใส่ผงชูรสใส่โรดีแล้วใส่ซอสใส่ฝักว่าเนาะเอาแล้วเรื่องไฟอันโหระพาใส่เด้อเจ้าแล้วโหระพาใส่มันหอมแน่นะคนแล้วแบบเด็ดเรียบร้อยกินได้เลยพูดถึงใบโหระพาวันนี้แม่น้องแก่น้องส้มก็ใส่ใบโหระพาใส่ดูโบนะแค่ล้ำอ่ะเองจะคั่วกันนี่กับใบโหระพาอาจารย์นิพนธ์มาเนอะเจ้าอย่าไม่บ่มอย่าใส่ไม่บ่มไม่รวนใส่อ่ะแก่ละนี่แต่ใส่เดียวก่อนเจ้าหลวงพ่อนิพนธ์มาทางไหนอ่ะหลวงพ่อนิพนธ์หลวงพ่อนิพนธ์ครับอาจารย์นิพนธ์อย่างท่านนิพนธ์นี่หยังอาจารย์นิพนธ์ว่าอะไรก่อนฮะใส่น้ำปูใส่น้ำปูคอยลูกมันจะว่าไปเลยนะใส่น้ำปูก่อนว่าก็ที่ยันนอเลยที่เก่งนอเลยถ้าแก่นอนที่ยันนอใส่กันนะปูอ่ะเป็นเงินอันนี้เป็นเงินกันไหมก็เอาไปให้เราตั้งดอยสเก็ตแล้วเนี่ยเราไปส่งได้บ้านทำที่กินก็รอดที่ใจรถเก่งนี่เก่งนอนี่ได้จ้ะยันหน่อยนะตรงกันเป็นว่าเป็นเลยอ่ะครับผมแล้วของมาลามจะเอาเข้าเปิดแล้วของตัวเก่าจะเอาลำอ่ะกินน้ำกินปลาได้แข็งอ่ะกินใส่ปลาทั้งนั้นชั้นอย่างครับชั้นอย่างครับครับที่จิ้มกับดอกไม้จิ้มกับมะม่วงเนาะแม่นก่อครับน้ำจิ้มแม่นเจ้าอยู่แต่การเด้ออีสานนะปึ้งอยู่แต่การเด้อบ่เด้อมีสายมาเนอะครับผม
พี่พรเข้ามาในยังเจอนะพี่พรเริ่มมีเมนูอะไรอย่างจ้า เจ้าพี่พรเนอะท้ายๆขอเน้นรักกันของขวัญสมมติได้ก็ครับเน้นรัก ของขวัญนี่เนาะครับท้ายรายการก็ได้ครับอ๋อกระเดียวเนาะไอ้พงเนาะขอบคุณเนอะครับผมครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับพี่พรแม่เจ้าเชิญเนอะมาเลยเจ้าทุกคนนะเจ้าวันนี้พี่พรจำได้เก่งยังพี่พรจะมาทำม่วงน้ำปลาหวานนะเจ้ามันท้องน้ำหวานนะเนาะจะมาเลยนี่ฝนตกเจ้าข้าวจะกินม่วงน้ำปลาหวานดีกว่าแล้วมันแก้ร้อนดีเจ้าแต่ไอ้พวกว่าจะทำอะไรกันเกี่ยจ้ะพี่พรมีเมนูอย่างต้นไหนที่มีพวกน้ำปลาหวานแล้วก็บลอยเจ้าเพื่อนญาติของพ่อกำนันนุ่ยนั่นกระเจ้าคุณสองตัวเจ้าถ้าสมาชิกน้ำปูที่มันอย่างม่วงนี่กันที่ล่างก็ต้องขามอ่อนเพิ่งจะติดน้ำปูนั่นน่ะเนาะจ้ะทุกหมายหมดตั้งมาน้องใหม่กระปอกเปลือกเลือดใจเก็บก็ฝังนะดีน้ำมันจะแกงฝังดำเจ้ามันหอมบำนาวจ้ะถ้าฝังบ้านน้องก่อนนักในประเด็นนี้นะจ้ะแกงก็ฝังใส่น้ำปูก็ได้แกงที่จะใส่มะนาวรสน้ำมะนาวน้ำปูแล้วก็ต้องไปจ้ะเอาที่ทานนะเจ้าที่ท่านจะมากินม่วงน้ำปลาหวานกันเนาะวิธีทำน้ำปลาหวานเนาะเจ้าแล้วก็เอาน้ำเป็นปีถ้วยนะถ้วยดวงมันสดเต้กันเนาะแล้วก็ตั้งไฟนะจ๊ะใส่หม้อตั้งไฟแล้วก็น้ำตาลที่พระเจ้ามาให้ถึงเป็นปีถ้วยดวงกันแล้วผสมน้ำลงไปในน้ำตั้งไฟเดือดน้ำตาลละลายก็ยกหม้อลงไว้แล้วก็เทน้ำตาลน้ำเชื่อมเนี้ยใส่ไปถ้วยจ้ะไปถ้วยรอที่มันเย็นหน่อยหนึ่งนะจ๊ะจะเอาน้ำตาลน้ำปลาประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะใส่ลงไปจากคนต้องใส่คนกับน้ำเชื่อมแล้วก็เอากะปิสัก2 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะลงคนมันเข้าเนื้อกันนะเจ้าแล้วก็ซอยที่หนูเนาะซอยที่หนูดีไปนะซอยที่เด็ดซอยหั่นละเอียดเลยนะหั่นซอยเลยแล้วก็พริกไก่เขาทอดกันนะจ๊ะทอดก่อนสัก3 เม็ดจะมาหั่นไปเหมือนกันใส่ลงไปใส่หอมแดงนะจ๊ะใส่หอมแดงซอยหอมแดงก็จะซับละเอียดก็จะได้ซอยบางๆนะจ๊ะใส่ลงไปแล้วก็เอากุ้งป่นกับกุ้งนะจ๊ะคั่วตามแล้วก็เอามาป่นแล้วก็ผสมลงในน้ำที่ผสมนั่นเนาะมันเชื่อมน้ำปลาหวานนะจ๊ะใส่ลงไปนั่นเลยคนนี่เราก็ได้น้ำปลาหวานแล้วแล้วก็เอาปอกม่วงเนาะทาสีแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียงในจานเนาะแล้วก็เอามากินกับน้ำปลาหวานน่ากินหลายคนนุ้ยเมื่อก่อนไม่เอานุ้ยจะได้เรื่องเดียวโควิดมันมานะคะได้ดีเอาไส้แดงไก่ถ้วยแดงมันย้อนกลางวางท่านตักไปด้วยถ้าต้องนุ้ยของเราคนเดียวเนาะถ้วยน้อยเนี่ยกินตอนที่แกงร้อนๆนี่แซ่บลำขอตัวน้อยได้ก่อนไข่ที่พวกก็ไปประสานก็ไม่คงไม่มีเป็นส่วนพวก
บบอกแปลงไหนก่อนมะม่วงกินนี่ถูกเนาะ ที่ถูก มะม่วงหน้าขนาดนี้ คือว่าที่เป็นการที่ได้ม่วงเขียวใหญ่มานะสุดยอดนะไหมกรอบแล้วมันเลยนะจ้ะเปี้ยจ้ะแต่มันกินแล้วประวัตินี่สุดยอดนะจ้ะแต่ว่าน้องก็กินแต่ว่าทำแบบง่ายๆใช้น้ำพริกแดงเนี่ยพริกแดงค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลเนี้ยจ้ะพวกใส่น้ำม้อยกับเราอ่ะใช่ในบางทีก็ชอบเนี่ยชอบกันน้ำปลาหวานนึงนะจ้ะทำมันนะจ้ะใส่กะปิเนี่ยใส่นี่เนี่ยจ้ะจ้ะน้ำปลากะปิแดงจ้ะโคนกับไข่ที่เหมือนจ้ะส่งลงไปจากนั้นคนกระลำจ้ะแต่ที่มีบวยเนาะบวยก็ขายถ้าเสร็จมาใส่น้ำตาลบอกว่าบวยเสร็จมาใส่น้ำตาลมันกินกับม่วงก็จะใหญ่ลำจ้ะจ้ะเอาไปดูกันบัวลอยเนาะสองบัวลอยเราสนใจใช้ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียว2 ถ้วยจ้ะกระจายแป้งมัน1 ถ้วยตกกันเลยนะจ๊ะถ้าจะได้แบ่งกัน3 ส่วนนะผสมเสร็จแล้วเอาแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวเนาะนวดกับเรียบนวดเอาแบ่งกันเป็น3 ส่วนละเท่ากันจ้ะส่วนที่1จะได้ฟักทองนะจ๊ะฟักทองนึ่งแล้วโบละเอียดผสมกับแป้งนะจ๊ะแป้งนวดที่ชอบกันฟักทองนึ่งนี่จะใช้น้ำนะจ๊ะใช้น้ำนวดกันไปมันจะเกลียนกันไปเลยนะจ๊ะน้องไหมจ้ะก็ใส่น้ำก็ได้ถ้าใส่น้ำมันจะเละไปจ้ะส่วนที่2มันใช้น้ำไปเลยถ้วยจ้ะต้มเดี๋ยวก็ปั่นแล้วก็คั้นใส่น้ำเป็นสีเขียวนะจ๊ะเขียวเขาก็จะเอามาผสมเส้นส่วนที่2จ้ะผสมพอดูก็มันเนียนมีทำมันจะก็จะเอาก่อนก็ก้อยเอาน้ำไปเตยนะจ๊ะผสมเส้นแล้วน้อยนวดไปจ้ะพอมันเนียนดีก็พอละอีกจ้ะแล้วก็ส่วนที่3มันใช้ดอกอัญชันต้มจ้ะต้มแล้วก็กรองใส่น้ำมันเนาะไม่ช่วยเหมือนกันถ้าเราดอกอัญชันมันจะเป็นสีสันน้อยถ้าเราอยากได้สีม่วงก็เติมน้ำมะนาวลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะม่วงนะจ๊ะเอามาผสมกับแป้งส่วนที่3นะจ๊ะนวดกับน้ำดอกอัญชันนวดม่วงน้ำนวดตอนละเมียนแก้มันเมียนดีแล้วแล้วก็ไฟเนาะจะทำมาปั้นเนาะสีปั้นแป้งมาปั้นกลมๆแล้วจับหัวด้วยมือนึงถ้าใช้ข้าวทองอะจะมาปั้นไปก่อนปั้นทีละอย่างเนาะมันต้องทั้ง3 อย่างเลยจ้ะก็ปั้นเป็นก้อนหัวด้วยมือตีไฟก่อนนะจ๊ะที่ทำน้ำมันเลยเจ้าน้ำกะทิเนาะจ้ะน้ำกะทิทำตั้งไปเขาคั้นน้ำคั้นปลาปูนะเจ้าคั้นเอาแยกหัวแยกหางเนาะเอาหัวออกไปก่อนนะเจ้าแล้วเหลือแต่น้ำหางมันทำมาตั้งไปนะเจ้าผสมน้ำตาลที่เคยช่วยนะจ๊ะแล้วช่วยก็ได้ถ้าต้องเอาหวานจะช่วยนะผสมน้ำในน้ำหางกะทินะถ้าน้ำเดือดจะเกลือนิดหน่อยจ้ะน้ำเดือดถ้าบอกเอาปั้นแป้งนะจ๊ะทั้ง3 อย่างลงไปเลยนะจ๊ะน้ำหางกะทิเดือดเนาะพอดีพอแป้งทั้ง3 อย่างลอยขึ้นมามันจะฟูได้จ้ะใส่กระบอกเอาหัวกะทินั่นนะราดลงไปเลยจ้ะราดลงไปจะได้กินเนี่ยเห็นมันน้ำแป้งใสนะ
แล้วก็ใช้มะพร้าวขาวเนาะเอาลูกมันนะเส้นโรยลงไปเลยจ้ะนะครับพริกไทยอย่างก่อนเนาะจนมันสุกแล้วนะก็ใช้มะพร้าวเนี่ยส่วนหมูฝอยลงไปจ้ะถ้าคนก่อนไข่เจ้ากระทาจะอัดลงไปตอนขณะที่เราต้มแป้งกับของทั้ง3อย่างเลยเนาะลงไปกับเต้าไข่ลงไปที่5 ฟองจ้ะก็พอไข่สุกกับผมพริกใส่นะแล้วก็โรยมะพร้าวจ้ะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นหน่อยแล้วก็ตักมาไปด้วยเย็นเลยนะเจ้าจะบวชเจ้าเพื่อนยากของลุงก่อนแต่จบเลยนะเจ้าแล้วถ้าชาวบ้านยังติดใจกลัวบ้านต้องใหม่อยู่เลยเจ้ามันไม่ถึงเมนูทัวร์เดี๋ยวไม่ดูทัวร์เข้ามาใครจะมีรายการเมนูทัวร์เลยเนาะปักยาวจ้าไอ้ข้าวปั่นซิลินน่าจะมาทำไมอาจารย์นิพนธ์ถามพี่พรอาจารย์นิพนธ์ถามอาจารย์นิพนธ์ถามพระอาจารย์วางสายไปแล้วอาจารย์สมัครเลยเวลาวางก่อนวางรวมสายใหม่ครับผมที่ว่าใส่ไข่นกกระทาเนาะนกกระทามันเจ็ดน้อยใส่ไข่นกกระจอกเทศได้ไหมถามโยมพรทำเนาะที่ไหนเจ็ดหมดกดตุ๊กตาเราจะมักได้ยินผมไหมเนี่ยครับผมกำลังประสานน้ำไหมอาจารย์ทวัฒน์ครับผมต้องใส่ตุ๊กโต๊ะอยู่ที่ว่าจะมาลองครับผมได้ครับกำลังประสานน้ำไหมพระอาจารย์ทวัฒน์สามเณรอาจารย์เอาลักเนาะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงอาหารพื้นเมืองเนาะทำกับข้าวทำอาหารเนาะชีวิตคนเราจะอยู่ได้ก็กับข้าวกับปลาเนาะกำลังติดต่อน้ำไหมอยู่เนาะอาจารย์เนนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะวันที่29มาอาจารย์ครับผมสำเนียงว่างอยู่ในฝ่ายอยู่ป่ะมาคบกันทุกท่านแล้วเด้อสำเนียงว่างครับมันลืมเนอะคำเดียวกันนอผมหับฟังอยู่นะครับบอกสุดท้ายนอครับผมรีครับมีเข็มกอเมนูวันแน่นอนรับไปหรือยังเมนูอาหารเจ้าเมนูอาหารอันนี้ยายพรว่าจะยอมร้องหัวแดงยายพรว่าจะถามบ่มาต้องหอบจะเดียวแต่ยายพรย่ำอย่างก็ยอดปลาขามถามบ่มาสึกงามยอดปลาขามใส่ปลากับนี่ก็บ่ฮู้นะได้ยินยายพรว่าจะโทรมา
แต่ว่าสุกแล้วแล้วนะแต่ว่าสุกแล้วแล้วบะโทรมากำเตือต้องโทรเข้าเบอร์ทางวัดเนี่ยเจ้าหรือว่าเบอร์ของน้องไหมเนาะเบอร์บ้านพี่พรต้นหวานท่านชาวาดเนี่ยมาแล้วมาหายกับปะทัวมาเลยพระอาจารย์ทวัดเงียบไปเด้อตาไทยบ่เมินละถ้าเป็นบรรลุฟูพี่ละเต้เฮ้ยเต้ก็ล็อกกันเอาไว้ลูกพี่อ่ะธรรมดาแหละวัดเพื่อนยอดมันมีที่ปลูกตัวมีแต่พักปูไม่เว้นกับพักปูกับบ้านพักทัวนี่แหละวัดเพื่อนยอดนี่นะครับธรรมดาเนาะเขาปูกับประธานกินเขาเว้ยมันงามมันก็ปูเลยนะมันงามล้ำแล้วเขาก็เลยเด็ดไปอย่างเงาเลยประธานแล้วเขาอ่ะนั่นอะไรมาเป็นไล่ขวดเต้นก็เป็นงานกาก็เลิกไปเติมไม่เหี่ยปะแตงไม่เลิกปะแตงขี้หนูนะโอ้โหอันนี้เดี๋ยวจะกินวิปเล่ลงไปกินเลยเท่ดีเล่เจ้าอ๋อแม่เสียยอดแต่ว่าจะเหมาโล4 ล้อไปเอาเดินจะเก็ตดื้อแรกก่อนเอาข้าวหมูโลไว้ก่อนเนาะเจ้านี่เผื่อเห็ดลมมุ่นกินข้าวหมูยักษ์ไปได้หมดอ่ะเจ้าเขายำนักศึกษาเขายำขจัดหน้าเจ้าแบบว่าเอามาจับที่แกงโบกินแค่สองที่เราให้กินเม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวแต่บอกโอ้โหเด็กที่ซอยโบที่ซอยแล้วก็ตั้งน้ำมันเอาน้ำจิ้มโป่งเอาหมูบดโป่งแล้วก็ซอยพวกที่ซอยที่เราเนี่ยเอาขอบทับไปก่อนเรียบร้อยละแล้วละตอนนี้จะตักใส่ย่านกับโรยกระเทียมเจียวสองน้ำเผ็ดก็มีแล้วตรงนี้ก็คนหนึ่งนะน้องนะเจ้าเห็นแล้วแม่จะยอดฟังอยู่เมินแล้วเนาะเอาแล้วมันจะลงฟังแบบคนจะอยู่ประดับอ๋อเจ้ามันเป็นที่ตกบ้านเป็นเด็กโตกับบ้านเจ้ามันมีคนยอมประสานมาเนาะเราคงมีคนประสานเลยบอกเลยเจ้าใส่หมูกันหมูยอไอ้หมูยอความเนาะได้กับหมูกระเมืองได้กับหมูกระเมืองแต่หมูยอไม่ช่องที่ไหนตอนนี้กันเนอะยอนะแล้วขอบคุณกันนะเนอะมาสักการเนอะเกิดทางทั้งหลายเจ้าถูกกับไปอายุโค้งเลยเจ้าขอบคุณเจ้าติดยอดเนาะนี่เป็นแฟนรายการมาเมื่อแล้วเจ้าโอ้โหแต่เมื่อก่อนเพิ่นมาได้อู้ยองเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับครับท่านทวัฒน์แปลงมาผู้พี่ละผู้พี่ไม่ได้เรื่องแล้วผมว่าแต่ยังก็คนอยู่ดาวคานอู้กันนี่นะก็ยังว่านะตะกี้นี่ผมโทรไปแล้วเขาบอก5 บาทดาวคานว่ะผมว่านะยมใหม่ก็อู้2 คนนะเขาใช้บาทนี่เขานะเขารัศมีจะไก่เขาใช้5 บาทได้กันเนาะโทรศัพท์เขาใช้บาททันสมัยได้ดาวคานมาเนาะฟังไม่ดีก็ได้เน้นรับได้ยินดีกว่า
ครับผม คือเว้นใหม่เดิมคุยกัน เรื่องกันจะไม่ได้ยินที่โทรศัพท์เพิ่นมาเยี่ยม สับมาใหม่ซื้อใหม่ เขาเดินใหม่ได้ยินอยู่แต่ยังมี เสียงชัดเจน แล้วกุ๊ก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  นักก็ฝนตกก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอะ จริงไก่จิกข้าวสารก็ ไอ้ กูก็ โอ้ เที่ยว ใคร กับเฮ็ดตกตัวเนาะเฮ็ดตกใส่หลังคาบ้านป๊อกป๊อกป๊อกแป๊กเนาะ ของไผ ของใครตอนนี้เงียบ ไม่ดังอย่างนี้ไม่ได้ดังเหมือนสักคนเหรอ ที่ผ่านมาเลยอะ เดี๋ยววานความเนี่ยข้าวตอกอ่ะเนี่ยพวกข้าวตอกเนี่ย อ๋อนั่นโทรเบอร์นั่นเนี่ยเป็น10406 พวกข้าวตอก แต่ปัจจุบันเงียบ ครับผมตะกี้มันดังของไอ้พงษ์แล้วกะ ก็ อย่างเป็นเขาตอบผู้อันสื่อสารเรื่องเลย มัน ไม่กดมันเป็นทางใดก็มาหู เป็นคนเดียวมันเนาะ กันยังว่าง บ่มีไก่มาบ่ไม่มีไก่มาสับข้าวสารเนาะ เขาโทรไปดาวอังคารฝากข้อความไว้เขายังมาโทรปิ๊กมาเดี๋ยวเนี่ยโอ้อย่างใหญ่อ่ะ มนุษย์ต่างดาวหลับแล้วก็อาจารย์ อย่ารับแล้วก็อาจารย์ ครับพระจะจำผ้าจะห่มผ้าตัวแล้วเนาะฝนตก หน เนาะ าวโฮมผ้าจุ้งเลยโอ้โหโควิดเขาบอกมีลูกเขาก็รับเอาดีกันเนาะโควิดมันไปบ่ถึงอ่ะดาวอังคารว่ากันไป ว่ากันไป เราเสียบ่มีก็เราเสีย เจ้ามีเจ้า ฟังเสี้ยวท่านสมัครเตอร์ว่ามาเลย กวดวัดไปกวดวัดมาพึ่งมาตอมเรามือปัดพึ่งต่อยเรารีบให้สมณเณรเอาไหลมันออกอ่ะก็เลยไม่ได้ทายาหมองอ่ะผมว่าถ้าไหลมันอยู่เป็นไงบ้างพระอาจารย์ครับจะเป็นแหลมๆนะสีดำไอ้มันเหรอ ให้มันอยู่ ถ้าบอเอาออกมันจะเจ็บกว่าเดิมหรือว่าต้องเอาออก มันจะบวมทำเนี่ยเนาะ แต่ใช้คาถาของเนนเนี่ยก็คาถาเนาะโอมเสด็จอ่ะ ต้องใช้คาถาอย่างนะไหมพระอาจารย์ ผีอันเป่าแม่ผีวันเดียวแล้วเดี๋ยวไอ้แซบ สิอันเป่าคาถา อันนั้นก็โดนแต่ที่แล้วทีนี้มันคันเนาะโดนหลายตัวคันมือเอายาหมองทาก็จะดีขึ้นเลยบอกว่าลองขอล็อกคาถาเน้นพอปกตินี่จะใช้คาถาของอาจารย์ดร.นะดร.พระมหาสวัยนะว่าพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นไปสอนเอาไว้อยู่เจ้าสวดคาถาเลยนะไหมสวดคาถาน้ำโมถอยหลังน้ำโมถอยหลังก็ไม่ยากแต่ว่าของเนนสั้นง่ายๆแต่มันก็คงจะใช้สำหรับคนที่ถือศีลนักเนาะถึงได้ผลจ้ามีสายมาเนอะเจริญพรเป็นไหน จ้ามันมีสถานอย่างนะถ้าแค่ยางบนอ่ะคือต่อที่น่ะถ้ายางบนนะทาแล้วก็ขวดธรรมจักรตปะวัฒนาถูกถอยหลังเล็บเดียวหายเลย
ธรรมชาติถอยหลังนั่นเหมือนได้แต่เดินหน้าอิติปิโสถอยหลังแฟนกัน ไม่เชื่อถามสำนีน่าก็ได้แล้วอิติปิโสถอยหลังแฟนกันธรรมชาติถอยหลังไปที่ได้อัดเสียได้จ้ะที่ได้ขวัญเป็นยังไงไงอะเล่าควันอะไงอะแต่มี3 คนก็ได้ละเนาะยิ่งงอขาดด้วยดีชั่วก็เดียวเล่าควันกับเดียวมาแล้วอะมันขำใจไม่พอมันไม่ได้ระบายที่มันขำใจแกจะนิพนธ์นี่ต้องเล่าขวัญเจ้าเล่าขวัญเดียวมาละเพิ่นยังเล่าขวัญเฮาเนี่ยแต่ว่าวันใดเนี่ยแต่ว่าเนาะแต่ว่าโยมพี่สวัยไทยตื่นเลยเนาะมีสายมาเด้อธรรมดาล่ะคนมันร้อนคนมันแห่คนมันแห่แล้วมันเลยรักนะคนมันแห่คนใหญ่ทุกทิศใจไม่ได้ขนาดนี้ว่ากันอยู่ด้วยนะตอนมะขามนะเห็นก็ปากบงเบิกนี่เราขวัญกูแน่นอนว่ะเห็นเหี่ยวก็ท่านทวัฒน์มีก็อาจารย์ทวัฒน์ครับผมมนครับผมท่านทวัฒน์นี่เมื่อก่อนเซียนเนอะโอ้เดี๋ยวนี้วางมือละเดี๋ยวนี้ไอ้หนุ่ยขึ้นมาแต่ล้างมือในอ่างทองคำเรียบร้อยละไอ้หนุ่ยเด้อไอ้หนุ่ยวันนั้นผมมีอ่างทองคำไปล้างในอ่างธรรมดาเห็นว่าโอ้ไอ้หนุ่ยได้ยินเสียงนี้แล้วเข้ามาเด้อตาบอกมือเลยฉันน้ำมะนาวครับผมไม้กำไว้ก่อนฉันน้ำมะนาวยาเมงก็ได้ครับเดี๋ยวไม่วีเขาสอนมาก็ดีอยู่ย่ำสังฟังแล้วเด้อเห็นผู้ฟังท่านไหนมีเสียขอเชิญในช่วงนี้เนอะท่านฝากอีกเรื่องหนึ่งเนาะไปบิณฑบาตมาก็ตัวไปหน่อสุนัขไปทำวัดก็จะมาตัวกวดวัดก็ตัวไปฉันน้ำปนะก็ตัวเนาะมันหิวก้าฉันข้าวก็ตัวมาบ้าวอย่างเขาเปิดนะก้าท่านบ่ฉันท่านบ่กินน้ำแข็งใสอ่ะมันหิวข้าวอ่ะฉันทานแต่เนื้อกินแต่เนื้อท่านก็ไปขอ7 ยอดเถอะตาไก่อ่ะก็บอกสุนัขนะมีอะไรก็กินไปเนาะบินว่าช่วงนี้โควิดเนาะเนื้ออะไรกับข้าวกับปลากระทบไปเนาะแต่มันลำนะกินข้าวก็ม่วนสุกนี่นะแต่ว่าซื้อนี่ยังสับปะรดนะกินกับข้าวอ่ะลำดีเหรอมีนมก็เอานมให้มีขนมข้าวจากภาษาพอลองกินก็แบ่งขนมให้มีสายนะ
จ้า ฮัลโหล อาจารย์สมัครครับ ครับผม ผมถามเต้ๆสมัยก่อนนี่ได้ยินข่าวว่าอาจารย์สมัครไปสั่งของหวานอย่างหนึ่งไม่ใช่คะ ครับผม สั่งว่าอยากกินของเย็นๆไปสั่งเย็นตาโฟมันก็ ครับเคยสั่งอยู่ครับ เย็นตาโฟนี่มันเป็นของหวานชนิดใดอ่ะ เย็นตาโฟมันเป็นก๋วยเตี๋ยว อ้าวผมก็นึกว่าเป็นอย่างก็รอบช่องนี่ถ้าจะเย็นได้หวานลำเย็นตาโฟอ่ะ ครับ ก็ ก็ สั่งว่ะ ตอนแรกก็เข้าใจว่า นึกว่าของหวานของ ยินตาโฟใส่ไปที่ปูนมั้งนะ มาดูแล้วเป็นเส้นเป็นร้อน เย็นตาโฟอ่ะผมก็นึกว่าของหวาน สมัยก่อนนะครับ ได้ฟังไม่ได้ได้ฟูกันฟังเขามีงานย่าโมที่โคราชอ่ะบอกเย็นตาโฟเขาเขียนตีๆอย่างเย็นตาโฟเดินมาไก่เนี่ยมันเดินไปงานน่ะมันเหนื่อยอยากกินของกินๆล้ำๆขึ้นหน่อยหวานว่ะจะสั่งเย็นตาโฟก็พูดออกมาคนอุ่ยๆว่ะ เย็นตาโฟเนาะว่าเนาะหวังว่าจะเป็นของหวาน เพื่อนจะกินเย็นๆผมพูดไปอู้เดี๋ยวละอู้หูเรื่องเหรอ ในเมื่อท่านทวัดมาเล่าอันนี้พระเจ้าจะเล่าเนี่ยมีสองผัวเมียเจ้าคู่หนึ่งก็อยู่กันมาก็เมื่อหลายปีเหมือนกันทีนี้มีวันหนึ่งเมียเปิ่นกำลังจะทำกับข้าวช่วงบ่ายๆแล้วมีจิ้นมีอย่างมีพักเกียกะแล้วจะไปถามแฟนเพื่อนว่าเราจะเอาหมูนี่ไปทำกับข้าวอย่างดีเพราะว่าจะทำตามใจตัวเก่ากลัวแฟนเพื่อนบอกค่อยชอบเนี่ยกะเลยไปถามก่อนทีนี้กำลังเตียวไปแล้วแฟนเพื่อนเนี่ยกำลังนั่งเปที่เป็นคล้ายๆว่าเปนอนอ่ะแล้วใจหูฟังแล้วฟังแล้วก็อู้โทรศัพท์อยู่อู้เบาๆเลยเนาะไม่ได้อู้ดังนะเนี่ยค่ะนี่แฟนเปิดกับหูดีนะได้ยินเสียงเมียเตียวมาแป๊บแกก็ฟังเปิดวิทยุเจ้า เปิดวิทยุพอดีมันก็จ้าเสียทุกเจ้าเสียนคนฟังกันไปเดียวนะฟังกันโลกเลยนะแล้วก็เมียแกก็มาถึงก็ยิ้มเนาะเป็นว่าสุขก็ฟังกะเนี่ยทุกเจ้านี่นะคนชอบกันเนอะเนาะแต่ก็ว่านะดีละฟังไปเถอะมาถามไปได้ว่าแมลงนี่เขาจะเนี่ยกินดีแล้วก็เมียมันก็บอกว่ามีอย่างพ่องนี่นะบอกเพราะว่าแล้วแต่สูตรอย่างข้ากินได้หมดเองนะอันนี้ผ่านไปเนาะพอวันหนึ่งเมียแกก็ติวที่อยู่ไปฟังพ่องเลยเนาะมันมาถึงเวลานั่นจะหลกแล้วผัวแกก็นั่งที่เปย์อย่างเดิมนะในช่วงนี้มันอยู่บ้านก็หรอเนาะไอ้นี่มันถึงเวลาที่จะฟังพระเจ้านั้นแล้วหรอมันถึงบ่าย 3หรอแกก็นึกได้วิทยุอยู่ที่เฮาเดียวกันเดี๋ยวเขาจะเอาไปชื่อแฟนเอาฟังเดี๋ยวอยู่ว่าเขาฟังคนเดียวเลยเนาะเอาติววิทยุกำลังติววิทยุมาแกมจะเปิดลูกติวมาจะไม่ได้ติวดังนะคราวนี้นะคำนี้แกก็ติวมาค่อยๆต่อแล้วก่อนได้ฟังแฟนแก
อู้กับไผก็บ่ฮู้แค่เกิงงงเนาะวันนี้วิทยุก็ไม่ได้เปิดแล้วก็ไปอู้กับไผเนี่ยที่อยู่ที่เฮาอยู่เนาะแค่งงก็เลยวางวิทยุไว้แฮนก่อนแล้วไปพอหน้าตาแห่งบานหนึ่งก็พอแฟนแกอู้โทรศัพท์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เป็นลักฟังพอเป็นว่ามาใจฟังธรรมะเนอะเป็นลักอู้กับสาวเนอะชอบกิ๊กซ้ำเนอะพอหูยี่นิ่มมันตึงขึ้นมาบืดอีหลอดวิทยุบ่ได้ฮือสกรรมอะไปเหี่ยวเจ้าลากไปตั้งหลังเนาะกำไม่อยู่ได้เจ้าฟาดเลยเจ้าฟาดบ่ใช่ฟาดแห้งไหนนะคือฟาดเรื่องหูตัวว่ามาแล้วก็เปลี่ยนโทรศัพท์โหลดเจ้าเปลี่ยนโทรศัพท์โหลดแกตั้งโทรศัพท์โหลดนะแล้วทีนี้โหลดไปพอโหลดไปหาเพื่อนมันเนาะคนนี้นะมันก็ตั้งลวกเนอะโหลดไปหาเพื่อนมันคือเพื่อนมันเป็นคนบอกว่าอันเบอร์นี้เป็นเบอร์ฝ่ายเยอะคนที่หับเนี่ยก็เป็นว่าคนมีลูกมีเมียแล้วไม่ใช่โซกรรมโดนจุเจ้าผู้หญิงคนนั้นโดนจุเดี๋ยวว่าอู้กับผัวเปิดอยู่ว่าจบเนอะยุ่งแต่ยุ่งอันนี้เรื่องจริงเนอะครับบอกว่าคือเป็นไผยุ่งจึงยุ่งนะเรื่องแบบนี้นะโคชั่นทวัดโขนะใช่หรออาจารย์ทวัดปูเสืออ่ะใช่นึ่งนี่จะไปใจเสือนะอ๋อนึกว่าปูเสือฮัลโหลมาแล้วเจ้าครับอันยังอ๋อโอเคกะเดี๋ยวตาเลยตาเดี๋ยวเจียก่อนเจียก่อนเจียก่อนนะครับหากินน้ำขั้นตอนดื้อครับห้องมันนะครับห้องไปห้องมันห้องหนูเตี้ยวห้องในไตกะนี่อันคนเท่าอันนี้เตี้ยคนเท่าเนาะคนเท่าอยู่องยาเท่านองยากะแต่ก่อนมันเตี้ยคนนักเนาะให้ค้าขายเลยก็ไม่ขายน้องยาได้หรอขายข้าวขายบนเตียวขึ้นบนได้หรอเนี่ยชั้น 1 ชั้น 2เตียวขึ้นขายบนได้หรอเข้าไม่กล้าขายหวยเครื่องมาขายหวยป้าดูนอนบนเตียงนั่งลูกนั่งหรอโอ้ยสบาย2 ไม้บ่หรอว่าอะไรของว่าพอหน้าหมดโอ้ยสบายบ่หวยคะมันสตางค์ผมมีเจ้าหรอนอนได้ไหมมาเมื่อไรก่อนหรอมาเมื่อไรว่าไม่ได้มาละไม่ได้มาก็ไม่ได้ซื้อหรอกโอ้จะดีอ่ะถ้ากับเจ้าไปแล้วไม่ได้ซื้อโชคดีนะลุงเนี่ยโชคดีแห่อย่างโชคดีก็โยงยาอย่างวะโชคดีอยู่บ้านคนหนองอยู่ยาหนูโง่มากอ่ะด่าเพื่อนเราได้มิ่งมิ่งเจ็บตรงไหนเนาะเจ็บท่านที่นี่เนาะ
มทับปะจอยอ่ะลมทับปะจอยตู้ดีนะลุงแต่ฟังตู้ดีให้มึงเนาะน้อยนี่เนาะมุดหกกับล็อกน้องมันก็มุดง่ามากินอย่างละบางอย่างอะไรมุดง่ามขึ้นอ่ะไม่ได้ง่าที่มันจะไปสักทีเราจะได้เปิดพอมันโคกน้องคุณยิ่งอย่างเนี้ยมึงไปหาจุกดีเลยจุกดีห้าอย่างเงี้ยมีลักจริงๆคือว่าพ่อหนูเกี่ยวโม่รับรวดอะหมดงามตอมมาเนาะหมดนั่นก็บอกนี่นะหมูจะหมูเรื่องของเราอย่าไปโคบไปเลยมันเรียกว่าอย่างนิ่มๆเหมือนเนาะโอ้โหสำหรับไอ้หนุ่ยต้องเบาวิธีหน่อยเพราะอันนี้มันครบน้องแกนะอันนี้น้องแกแต่เนอะไอ้หนุ่ยพยานเลยหนุ่ยพยานเลยวันนั้นหนุ่ยอยู่ในเหตุการณ์มั้งก็ที่ลุงนี่ด่าแม่ครับหวยหลานถุงดีทอดน้ำมันหมูแล้วไหมเนาะโชคดีนะลุงอ่ะโชคดีหายกูโยงยายโคตรเบื่อลุงเป็นยังไงอ่ะเป็นยังอ่ะเป็นโคตรอย่างมึงเลยลุงเป็นยังอ่ะเป็นยังลุงก็จะเป็นยังมึงแล้วเราจะทำมันอย่างอ้อนแล้วเนอะก็จะบอกโอ้กำลังมันอยู่นะความเรื่องได้ป่ะโอ้ขาคอยนี่โอ้เบรกไม่ถึงเลยให้ดูลงดอยอ่ะให้ดูลงดอยมาเคลียร์5 นาทีเนี่ยไม่ได้โทษเลยพอเวลาก่อนกันต้องมาบอกเบรกกลางดอยไม่ได้ใช่เลยนี่เนาะปล่อยไม่ต่างจากก่อนเบรกลงดอยยังแควนกันไม่ใช่เบรกขึ้นดอยหรอมันปล่อยมาเคลียร์5 ทีมันเบรกได้เลยเนาะเบรกแก้กันน้อยเลยเนาะครับไอ้หนูควรดีโอ้ยไม่ง่ายอยู่นะโหลดถึงการเสียหายหมดเลยฟังเดินเน้นแล้วใครเป็นผาบี้อ่ะนี่เราเป็นผาบี้นี่เราเป็นผาบี้เนอะที่สมัยพี่ไอ้ดุยเป็นยังไอ้ดุยเป็นวันความดันโอ้ทีนี้ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่มาล่วงเขาไอ้ดุยเป็นวันไอ้ดุยเป็นวันความดันมาเรียบร้อยแล้วความดันบอกคืนลืมเจ้าลืมขอบคุณผู้มีพระคุณไอ้ว่าซื้อโทรศัพท์ไปเฮ้อหรอเล่นยมจ่ายแต่ตัวนี้เอาสอบปิดทองหลังพระหรอกจ้ะเขาชอบปิดทองหลังพระมางามปิดทางหน้าไป
อันยังอ้อ อย่าอ้อหวานเป็นลมขมเป็นอะไร เป็นลมผมเป็นยา คงเป็นจุ้งจะลิงกันเนาะ ครับ คงจุ้งจะลิงอ่ะอ่านก่อนฟ้าทลายโจรกับผมบอกกันนะ ว่าใส่หวานเป็นลมขมเป็นอะไร พี่ผมเป็นไฟพี่ หวานเป็นลม ผมเป็นเฮ้ น้ำอ้อย น้ำอ้อย ว่าใส่ น้ำตาล ว่าใส่คุณผู้ฟังสามารถตอบได้เนอะคุณผู้ฟังทางบ้านนะเจ้าที่ฟังอยู่สายว่างไปเลยอ่ะจ้ะ หวานเป็นลมคมเป็นส้มมะขามกันเนาะ ครับผม เจ้า หวานเป็นลมผมเป็นดี ว่าใส่ ดีที่มันใส่ลามใจกะ ว่าใส่ เอา เที่ยงคนนี้นะเนาะเที่ยงคนนี้ก็ เพียงหูดีกันก็ น่าฟัง หวานมาเป็นลมอ่ะ ผมถึงอายุ เป็นผลไม้หรือว่าเป็นอะไรอย่าง เป็นสินผลไม้อย่างเรียนสายสวัสดีเจ้า ครับ หวานเป็นลมขมเป็นจุ่มจะลิง ว่าใส่ ไม่จะคาด ว่าใส่ แต่กี้ไอ้หนุ่ยว่าตอบจุงจะลิงกะ ครับ เอาตอบแขนยางมาเอาเป็นกิ้งฉลุงดูก็ ว่าใส่ ต้องปวนอย่า ว่าใส่ หวานเป็นลมขมมันก็เป็นยาขม เป็ เป็น น กระแป้งอีก โรคเบาหวาน โอมเป็นเพื่อนของหวานนะกลับมันมาด้วยกันเนาะ โรคเบาหวาน แต่น่ะมันไปไหนอ่ะอ๋อ ป้าไปหุยาบอกอะป้าไปไข่หวยให้ลุงนั่นแหละ โอ้ทำไมเลี้ยงให้ถูกอ่ะ อะไร ลุง ตอ นั่ บ น ไหน เอาเลย โอ้ตอบแหละถ้าแล้วก็ตอบถูกก็เหรอ ถ้าครูแล้วก็ เลี้ยง หวา ไป นเป็นลมอ่ะผมเห็นหุยาอ่ะแจ๊กอ่ะ ปลาไปหงยา อ๋อเอาขมไปหุยาหวานเป็นหวานมันเป็นลมไอ้ขมก็เลยป้าไปหุยา แล้วไปจวนนั้นปี้นั้นไปขายหวยให้ลุงนั้นเลยลงพอดีก็เลยปี้นั้นก็เลยจวนลุงนั้นปิ้งบ้านโยเนี่ยจะเอาหัวเนี่ยป้อมันมาด้วยข่อยได้ตายแน่ดูเขาสองคนไม่เหลือโยงแม่อยู่ได้ดูได้อ๋อหวานเป็นลมโขมปลาไปหางยาวเนาะไอ้ยังอ๋อตาไล่คุยอยู่อีกตาเสือเนี่ยมันเนาะ ตาไข้หลับ เอ้าตาเลยนิ้วโก๊กมาเลยฮะ ตายว่า ตาไหล ตาไหลก็ไตหลา ตาคุยน้ำพริกตาแดง
ตาไล่คุยอยู่อย่างงี้ง้อสำหรับคนที่มีประสบการณ์นี่เขาจะตอบได้ทันที ตาเป่าคุย ตาโตโต โอ้ตาตกตู ตา อยู่โอ้โห เมียวโพง เมื่อไรคุยอยู่อย่างนั้นเขาโค้ว่าตายไงไม่ได้ ตาเป่าคุย ไม่ก็ได้เนาะ ก็เอาหัวนะฮะหัวต้มโตนะเว้ยอ๋อหัวขนาดหัวมันก็คอไปเลย ตาอินกับตานา หัวออกนั่นเนาะโอ้ตายเลย ตาเครียดตาปั๊บ มันมีที่ตายแล้วกัน ตาไฟรถเปิดไฟมับ อ๋อใช่เจ้าเอ้าใครได้ก็ว่ามาเนอะ เป็น นี่ เป็น สมุนเนี่ย เป็นตาคนหรือว่าเป็นตาสัตว์ครับ ยกเว้นพระต้นมันนิยม ยกเว้นพระสงฆ์ คนบ้านนี้นิยมห้ามอย่างไรก็ไม่ฟังย้ำยังไงก็ไม่อยู่ ตาแห ลายหัวยุ่ย ตาแห แต่ไม่รู้ใจเถอะเน่าแล้วเหรอ ครับผม แต่คนเมาเหล้า เปิดโฟนมาเล่า ตาคุยลุย แต่ มันเตียวยังป่าหลงยังปู่หลงโต้ง ตาคุยลุยเนาะตาคนเมาเหล้า ใครคุยยิ้วอ่ะดาวอ่ะนะอย่าบ้านมีไหนหลงเตียวมาจัดไก่นะหลงเข้าไปในวัดฝ่ายหญิงกว่าอาจารย์เขาอบรมมาทำไมที่นี่ลงเนี่ยมันมีอะไรพระคุณเจ้าท่านธรรมะผมมันตาลายคุยยุย ตาลายคุยยุย เป็นมองแล้ว มาคนเดินมันจะติดจะสวกนี่แหละเพื่อมาแบบ5 คนนี่ให้ว่าโคให้นะ ท่านเดินมากะครับอา อา จาร จาร ย์ ย์สมัคร ครับผ ตอน ม นี้สอนมันใหม่เนอะใส่แม่เน็ตมันเลยนะจะฟังนี่เอาไม่แช่แกบเลยถ้ามันมาจำนะไม่แช่นะมันจะจำมันจะเลิกตาลายคุยอยู่แล้ว ให้มันจำเอาขาจำเอาอะเนาะ โอ้ตาจำมันคงตาย ไม่เชื่อทำเล่นอ่ะ นี่ยังพวกตัวจอบแล้วเนี่ย ก็ยุแค่นอกก็ได้ก็สมองเลี้ยง เอาเสียงแหงเกิดเนาะ สมองเลี้ยงหมดละโอ้อาจารย์สมัครโทษ เพราะมีความปานีอากาศจางฟาดวันนี้ห้าวสูญแหงเกิด อันนี้แค่นอกนะเต่าได้เต้มันดียุบคนได้ดินขาดจำเลยอ่ะโอ้ขาดจำเนี่ยมันเล่นเนาะ ท่านตั้งใจมาเวียนเทียนหรือว่าท่านตั้งใจมาฟังเทศน์ครับอาจารย์ คนที่เล่าจะไปไหนอ่ะนี่เป็นนอนยุบศาลาให้เหมือนกัน แต่สมัครก่อนมันตัวให้ก่อนมันสอนหนูเรื่อง มาฟังธรรมะคลายเครียด ที่ นะ มือนั่นที่คุณจะแขวนนะเคียง ถ้ามาก็จะมาชวนฟังเทศน์ฟังธรรม เว้ยเนาะจะมาก็สอนตำรับสูตรสูตรเกิดที่ไหน
จารย์รู้เรื่องนะอีนี่ไรผม แล้วเพิ่นนั่งอู้หรือว่านอนอู้ครับ มันนอนนั่น ถามยานะอาจาร มัน ย์ นอนอู้นะอาจารย์ อ๋อ น้ำลายอยู่ในตัว แล้วเกือบรองเท้านี่ใส่คนละข้างหรือว่าใส่ข้างเดียวครับ ใจกูทำ โอ้แต่เอ็นดูเนาะ อาจารย์หูยังเนี่ยจำภาษาเนาะอาจารย์หูยังขนาดเกือบผมมันยังไม่สามารถคิดเลยไปรู้มันใส่ป้ายกันเอาตรงขวาไว้ตรงซ้ายมันตรงขวาอาจารย์เลยเดี๋ยวก่อนนี่จะสอนเรื่องความสามัคคีอาจารย์มันต้องมาสอนผมจบแล้วทำเองกันผมลงอาจารย์สมัครปิดประตูดีเนอะล็อกกุญแจเนอะอันได้มันโผล่ไว้ได้นะการสมัครได้เก่าหัวทุกปี เอาหัวทุกปีจะใช้หลักสูตรอะไรดีบ่าถ้าทำต้นปีก็มาทำมาศึกษาดิเอาไปอยู่เนอะมาถ้าไปเถียงเขาเอาหัวหมูไปเตยเถอะมันเหมือนยังสักอย่างอ่ะมันคือเสียงอย่างเดียวครับผ พอ ม พูดมาเจ้าดิไปไหวอาจารย์สมัครกังงอกอ่ะแต่คืนนี้ผมอู้อย่างพ่อชูมาอาจารย์สมัครต้องใจอ่อนนะเนาะครับผม เลี้ยงเข้าแค่คาบเอาสตางค์เนี่ยสาวคนหน้ามันถามต้องมาเนอะเปลือกหรือเปล่าอีกย่ามาหรอก็มาบ้างอ่ะมาบ้างแต่งเมามาบ้างเอ้ยหมูแก้วแล้วเนี่ยล่ะมันมาวันนี้นะมันไม่ได้ใส่อันเกือบไปเลยมันใส่เกือบมาอย่างเดียวแสดงว่าไอ้นี่มันจะมาหลอกเอาสตางค์สาวแบบนั้นไอ้หน่วยป้ามันสกัดมันเนอะนี่มาลูกกวนทุภาพนี้เป็นบาปนะพ่อเรื่องนี้มันยังมันยาวอ่ะเอาไปแล้วบอกไอ้แซ่บว่ะไอ้ที่เล่าอย่างนี้ก็เรื่องฮะเนี่ยล่ะไปไหนล่ะไอ้แซ่บอาจารย์สมัครจะถามอ่ะแล้วที่เราอย่าไปไหนก็ไปก็กลับบ้านนะก็ปีนเลยหมูนี่แกจะกำดูเวทเจ้าแจ้งมึงเลยมึงจะหาบ้านตกท้ออันนี้ก็ไปดูทหารอย่างหนึ่งเนาะกินนมห้องอย่างนี้ก็เพราะมันจะบ่หมูเลยผู้เพศสัตว์ว่าอาจารย์นะไม่เห็นเลยยิงโว้ยอย่างอ้อกะยิงกับยิงเราเลยสิครับเนี่ยอ้อเนี่ยอย่างอ้อกะยิงอย่างอ้ออย่างอ้อหน้าเหมือนไก่หางเหมือนนก หน้าเหมือนไก่หน้าเหมือนไก่หางเหมือนนก หน้าเหมือนไก่ หน้าเหมือนไก่นกคู่หน้าเหมือนไก่ครับหางเหมือนนกหน้าเหมือนไก่หางเหมือนนกพ่อไก่ที่ห้องนกฮูก
แม่ว่า ไปแล้วครับ โอ้ยอย่าเอากินง่ายก็กินง่ายๆจ้ะ อันอย่างอ้อขี้ในเท่าอันอย่างอ้อขี้ เอา ใน เหล้า เท่า เอาเหล้าตาจะไล่กูอยู่เพราะยิบกูหิวอ่ะอันนี้ดอกวินาทีแท้จบแล้วอ่ะโอ้ อ้าว อันอย่างอ้อขี้ในเท่า เนี่ย อันอย่างอ้อขี้ในเท่า เป็นของสัตว์เนอ ขี้แมว ถูกต้อง ขี้ไม่เท่า ครับ ขี้ทรายมันก็ขี้หมดลงแมวเรื่องมีที่ขี้นะแต่ขี้เนี่ยอยู่บนหัวของห่าวโอ้ยังเหลืองเดิม อันอย่างอ้อขี้อย่าง แม นาว ก็มันมาว่าจะเหมือนกันเนี่ยเนาะ ยังก็ อันอย่างอ้อขี้อย่างนา มันอยู่ในนาส่วนใหญ่อะ ขี้ไถ มันเป็นสัตว์นะ นะ มันเป็นสัตว์บางทีมันไปกินต้นข้าวไปบางชนิดอะแต่มันก้มหน้านะ อย่างน่ะโคกคักๆหรอ ถ้าหลบไม่เลยก่อน ไอ้ฮะขี้ขายดีที่สุด เฉลยขี้หอย ขี้อย่างนาพี่หนุ่ยถามเลย เนาะ ถ้าเราไม่รวยอย่างเข้าโทรศัพท์เนี่ย ขี้อย่างรวยที่สุดเหรอ พี่หนุ่ยถามตะกี้ว่าจะได้นะ ขี้ขายดีที่สุด ขายดีที่สุดขี้อย่างขายดีที่สุด ขาย ขี้ป๋า ขี้ปลา ไม่ใช่ขี้ปลาไม่ใช่ขี้ทอง ขี้งูขี้ควาย ไม่ใช่ขี้ขายดีที่สุดไม่ใช่ขี้ค้าง โอ้ขี้ค้านขายไปนี้ ซื้อหนึ่งแสน มัน ซื้อขอให้ ได้ มา ก่อนกินได้ก่อนเนี่ย กินได้ก็ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผม หมดใช่ มัน ขายดีฮะเนาะ จับได้เหรอ ใจอย่างเดียว ขายดีกี่บาท ขายดีชิงๆเหรอ ขายดีกี่บาท แจ้งขายได้อะไรพ่อรอง ไม่หลอกให้เธอช้ำใจใช่ไหม คำถามสุดท้ายเนอะคำถามสุดท้าย ลายคนยูนสาลายคนยูนแจ้งได้ขายอะไรที่เนี่ย เจ้า ฮะ เจ้า เล่า ไม่ใช่ ขนาดมันยังขาวมันยังไปถอดอยู่อ่ะเจ๊กะ ขี้จุ นี่ไม่ใช่แต่มันสร้างได้ อย่างฮะที่แปะ ขายดีที่สุด แล้วขายได้กี่บาท ครับ โอ้ขายกี่บาทวะ ขนาดปันปืนแบบนี้นะต้องเว้ยเลยอินเทอร์เน็ตกันนะพ่อรอง ที่ยา ไม่ใช่นะครับ ที่ ยอมละ ยอมละ เดี๋ยวละนะ อืม แน่ใจ จะเลยเวลาเดี๋ยวจะให้ ที่ เรียนเล่า ขวัญ ที่เราขอน ครับ โอ้ ครับเวลาเนาะครับ ลุงหน่อยรวดลา ครับอาจารย์ครับท่านสมาชิกท่านนวัด เจ ค ริ รับ ญ ผ พ ม ร เจริญพร อาจารย์เขาแล้วนะครับผมดิคิสมัยครับมาเทียบทุกท่านนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวก็เด้อถ้าป้าลุงได้ละมองที่บ้านเด้อน ายหนุ่ยอู้อย่าไปคำร่างเหลือของสุมานะครับ ป้าลุงนั่นนะป้าเมียบ้านไหนดูวันลูกหลานมันจะเป็นห่วงมัน
ลูกหลานเป็นห่วงเมื่อไปถึงบ้านจะกำเถื่อยุกอยู่อันว่าไฟหินเป็นยัง วันดีบาทได้แห่งเจ้ากันเจ้าเอาแล้วเด้อเอานะเนี่ยเราแล้วเด้อขวัญแล้วกันตามได้พงว่าน่ะเอาจะลาคอแล้วเด้อนะครับไอ้พงก็มาขอว่าห้องขวัญปกติเพิ่นจะห้องขวัญลูกเกี้ยวห้องขวัญแน่ไอ้ผมก็ลองห้องขวัญเอารวมหมู่นั่นปัญญาวซะใดใช้เวลาน้อยหนึ่งเจ้าภาพนี้เสียงก็บอกค่าเป็นหาซะใดเลยเจ้าที่ขาดประกันได้พอถูมาอาภัยตัวขอกราบยกมือพนมกุลแด่องค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งหลายไว้สาเตลน้อมกราบเราหนอวังผ่านมาแล้วผ่านวันวิสาพี่น้องอาภาต่างตักบาตรความบุญม้วนใจบ่อนน้อยบัดนี้ก็มาถึงเวลาเดิกมาโมยข้ามอนน้อยจังขอเรียกขวัญเจ้าโยงงารีเปรขอควันหูควันฟ้าควันแขนควันขาจงมาสู่ตัวสัทธาทั้งหลายจูผู้นั้นลองการขวัญเจ้าไปสะดุ้งตกใจตั้งใดนานหดหากได้ยินเสียงปกปุกข้าห้องงารนั้นเล่าขอขวัญ12เจ้าจงรีบมาวังขอควันสัทธาตั้งหลายอย่านีไกลอย่าไปตั้งใดก็มากลัวโรคโควิด19หากควันเจ้าไปอยู่ไกลหูไกลตาแต่ละขอความสมณสถาและมุรสถาท่านเจ้าการได้ยินเสียงข้าน้อยเรียกเล่าขอควันท่านเจ้าจงมาแดดวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานธรรมะคลายเครียดเรียงตั้งแต่สมณสถาบุรสถาสมณสถาขอบคุณท่านอาจารย์ท่านพ่อครูสมุวิศวัตรวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาวัดฝายหินที่เอื้อเฟื้อเวลาแก่เก้ากับผมได้มาอู้มาจ๋าขอขอบคุณท่านอาจารย์พระวัดจักรวรงค์ด้วยความเคารพนะครับ
ขอขอบคุณท่านอาจารย์สมัครยานศรีโลครับผม แล้วก็ขอขอบคุณโยมพี่พิสมัยที่ได้เอื้อเฟื้อเวลาให้อาตมาหม่อนน้อยได้มาผู้มาจ๋าได้มาเล่านิทานของเก็บสเปเหระกรรมอันใดที่เก้ากระผมอาตมาภาพได้อู้ไปนั้นมันบอกเป็นที่เฟิงใจมันบอกเป็นที่ถูกใจมันเป็นกรรมเล่นกรรมหานีคือกรรมหาประโยชน์ก็ได้อาตมาหม่อนน้อยขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแล้วจะเอาไปปรับปรุงมันดีกว่านี้วันนี้สมควรสมสมัยแก่การเวลาเดิกมาแล้วพรุ่งนี้ขอสมณศักดิ์รัตธาตื่นเป็นสุขตื่นมาเพื่อมีโจกมีลาภพาแป้เสียงอามิตรฆาตศัตรูพรุ่งนี้ก้อยปะกันทำไมรายการธรรมะคลายเครียดวันนี้อาตมาภาพขอวาดวางลงด้วยเวลาเพียงเต้าอี้เอวังก็มีด้วยประการชนี้ขอไหว้สาครับเจริญพรเจ้ากับขอบพระคุณนะเจ้าครับผมอย่าไปเป็นท่านทวัดนะเจ้าวันนี้ใครอู้อย่างออกไปนะก็แบ่งกับคนน้อยกันเลยแบ่งใหญ่อันที่ดูดีๆเอาเนี่ยนี่ก็ห้องคนเห็นแก่ตัวเลยขนาดสามเณรลักก็ยังทำวิชอบแต่เพียงผู้เดียวผู้เดียวรักเลยก็วันนี้ก็ถือว่าแบ่งกันไปคนน้อยกันแล้วกันในสาไล่กูยุยรู้วันนี้ที่เล่าสาไล่ยายกูยุยถ้าถูกอกถูกใจได้อย่าไปไล่ต่อให้มันวันหน้าก็ได้แต่ถ้าบอกเป็นที่ถูกอกถูกใจยังก็จะย่างแค่เนี้ยลุงกับปิ๊กบ้านไหนนะลุงเนอะลุงปิ๊กบ้านไปหาลูกหาเมียอย่าพี่หลงตั้งมาทางนี้แหมอาจจะมากจะเปลืองจะตังวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านพระครูสมุวิศวัตรวรจิตโจที่เคารพนะครับอาจารย์สมัครครับครับผมมาตรการนะครับความเคารพอาจารย์ครับตลอดถึงคุณดอยสเก็ตคุณอาจารย์นิพนธ์วันนี้ปางโม่บอกมาเนาะครับผมถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็ขอนมัสการด้วยนะครับยามดึกสวัสดีสามเณรสามเณรใหญ่สามเณรน้อยลูกเจริญพรคุณโยมพิสมัยเจ้าแล้วก็เจริญพรทุกท่านที่ให้เสียงหัวเราะแล้วก็ความรู้ต่างๆในวันนี้กับไหว้สาแล้วก็เจริญพรเจ้าท่านสมัครเจ้าการนมัสการครับมีสายมาเนอะมีสายมายังอยู่ในสายเนอะจ้าไผพระอาจารย์นิพนธ์ก่อเจ้าได้เลยเจ้าสวัสดีเจ้าคุณพี่สมัยเจ้าเห็นรับลืมตื่นเลยโอ้รับลืมตื่นเห็นไหมรับถือโจมมารับเด่นดีอ่ะเล่นไม่ตั้งจะกันนะยายพรเปิดติดเซ็ตไปแล้วอ่ะนั่นตื่นมาเซ็ตเพราะว่าห้องหายยายพรมาทำกับข้าวหายแซ่บอ่ะไปเห็นโจ๊กมันรับดีมาต่อยายพรเนาะ
เจ้าเพื่อกำลังใจเนาะอันนี้ไม่รับหมดเนี่ยโยมพรเจริญพรเจ้าในพรร้องวัวแดงนะเจ้านี่เป็นแฟนรายการตุลงยองโดยตรงนะเจ้าต่อไปเป็นท่านสมัครเจ้าลาเนาะอโรคยาปะละมาลาภาความไม่มีโลกเป็นลาภอันเป็นลาภอย่างยิ่งกราบถวายความเคารพพระครูบาอาจารย์ทุกรูปและเจริญพรหน้าไหมและคณะศรัทธาท่านผู้ฟังทุกท่านหลับฝันดีตื่นมาเป็นสุขหลับเป็นสุขขอเจริญพรเจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกเสียงทุกสายเนี่ยจ้ะที่มาร่วมกันจัดรายการทำให้คลายเครียดของเราเนี่ยจ้ะสำหรับวันนี้ข้าเจ้าต้องขอบคุณพระอาจารย์พระครูสมุวิศวะวรกิจโจเป็นอย่างยิ่งนะจ๊ะที่เมตตาควบคุมเสียงเพื่อรายการนี้มาโดยตลอดนะจ๊ะสำหรับพระเจ้าพิสมัยสุริโยดรเจ้าบ้านดอนตันตำบลเมืองแก้วลาคุณผู้ฟังไปก่อนเฮาจะมาพบปะกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะเจ้าตั้งแต่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเจ้าสำหรับวันนี้ข้าเจ้าพร้อมทั้งทีมงานทั้งมุกทั้งมวลนะเจ้าลาคุณผู้ฟังไปก่อนโชคดีเหมือนกันทุกคนนอนหลับฝันดีเหมือนกันทุกคนสวัสดีนะเจ้าหน่อยพระคอยเรานี่ห่างบุญอย่างนี้คิดถึงหลวงพี่บ้างไหมอย่ามัวแต่เพลินเก็บเงินกับงานสินทานไม่ให้เมื่อบุญห่างไกลหัวใจจะตรมถึงพระก่อนค่อยนอนก็ได้เมื่อยามหลับไหลแล้วคุณจะได้สุขสมสวดมนต์สวดพรก่อนนอนอย่าลืมยกมือประนมนั่งกำหนดลมหายใจพุทโธวันไหนเครียดมาวัดว่ายังรอพระธรรมหยุดท้อถ้าใจโลโซทบทวนความเศร้าให้เบาบางช่วยจางความเหงาเป็นกิโลเสริมส่งให้โซให้ใจคิดถึงวัดหน่อยพระคอยโยมเข้าก่อบุญเร่งเราวัดไม่เคยเข้าไม่ไหวอย่าลืมสักคราหาคิวให้ได้เราจะสุขใจเข้าวัดเถิดคุณ
ถึงวัดหน่อยพระคอยโยมเข้าก่อบุญเร่งเราวัดไม่เคยเข้าไม่ไหวอย่าลืมสักคราหาคิวให้ได้เราจะสุขใจเข้าวัดเทศคุณ PM เป็นพิษโควิดเป็นภัยใส่ใจสุขภาพวันนี้เสนอตอน8วิธีป้องกันโรคโควิด -19 การเพิ่มระยะห่างทางสังคม Social Distancing 8 วิธีปฏิบัติป้องกันโรคโควิด -19 วิธีที่ 1 ห้ามไปพื้นที่แออัดต่างๆ เช่นสถานบันเทิงโรงเรียนโรงภาพยนตร์กิจกรรมกีฬาเปลี่ยนเป็นการทำงานที่บ้านสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตและเรียนออนไลน์วิธีที่ 2 เปลี่ยนพฤติกรรมการแสดงความสัมพันธ์ด้วยห้ามกอดหรือจูบวิธีที่ 3 หลีกเลี่ยงการเข้าไปในห้องที่แออัดห้องประชุมห้องชุมนุมขนาดใหญ่เพื่อลดการรับและแพร่กระจายเชื้อโรควิธีที่ 4 หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีคนเยอะควรใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันการติดเชื้อวิธีที่ 5 ระวังการใช้สิ่งของสาธารณะและของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่นเช่นราวบันไดลูกบิดรีโมทคอนโทรลปุ่มกดลิฟต์และควรล้างมือทุกครั้งหลังสัมผัสสิ่งของสาธารณะวิธีที่ 6 ควรหลีกเลี่ยงชั่วโมงเร่งด่วนในสถานที่ที่มีคนเยอะเช่นรถสาธารณะหรือร้านสะดวกซื้อวิธีที่ 7 ควรอยู่ห่างๆกันอย่างน้อย 1-2 เมตรเพื่อลดโอกาสการรับและแพร่กระจายเชื้อโรควิธีที่ 8 ควรอยู่บ้านให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ออกไปรับเชื้อข้างนอกโอกาสติดเชื้อก็จะน้อยลงสนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเชียงใหม่ PM เป็นพิษโควิดเป็นภัยใส่ใจสุขภาพวันนี้เสนอตอน7 ขั้นตอนล้างมือป้องกันโควิด -19 ช่างน้องเคยเห็นช่างหรือเปล่าร้องเพลงนี้2 รอบพร้อมกับ7 ขั้นตอนการล้างมือป้องกันโควิด -19 เริ่มกันเลยนะคะ 1. ฝ่ามือถูฝ่ามือ 2. ฝ่ามือถูหลังมือ 3. ประกบฝ่ามือถูซอกนิ้ว 4. ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว 5. ถูนิ้วโป้ง 6. ขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้ว 7. ถูรอบข้อมือ7 ขั้นตอนง่ายๆเริ่มวินาทีนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนสนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเชียงใหม่ PM เป็นพิษโควิดเป็นภัยใส่ใจสุขภาพวันนี้เสนอตอนเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ลดเสี่ยงโควิด -19 ข่าวว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าติดมาจากหลากหลายสาเหตุและหนึ่งในนั้นคือติดจากเพื่อนกลุ่มเดียวกันในงานเลี้ยงสังสรรค์อยู่ในพื้นที่ห้องแอร์ที่มีพื้นที่จำกัดสิ่งที่ชัดเจนในครั้งนี้ก็คือมีการดื่มเหล้าแก้วเดียวกันนอกจากนั้นยังมีการใช้สิ่งของร่วมกันอีกด้วยทำให้เกิดการติดโรคพร้อมๆกันมากถึง11 คนถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญเมื่อป่วยแล้วไม่กักตัวทำให้เพื่อนคนใกล้ชิดติดไปด้วยโดยมีข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าการสูบบุหรี่นอกจากจะทำลายปอดแล้วยังเพิ่มอัตราการติดเชื้อโควิด -19 สูงขึ้นถึง14 เท่าทั้งที่มีงานวิจัยพบว่าคนที่ติดแอลกอฮอล์มีความเสี่ยงในการติดเชื้อในเรื่องของปอดได้มากกว่าคนทั่วไปถึง 2.9 เท่าและเสียชีวิตถึง13.5%เป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรนะคะดังนั้นหันมาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ลดเสี่ยงโควิด -19 กันเถอะค่ะสนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเชียงใหม่ PM เป็นพิษโควิดเป็นภัยใส่ใจสุขภาพวันนี้เสนอตอน
วิธีทดสอบผิวแพ้แอลกอฮอล์เจลในปัจจุบันทั่วโลกกำลังเกิดวิกฤตโรคระบาดโรคโควิด -19 วิธีการที่จะทำให้เรารอดพ้นจากโรคระบาดนี้หนึ่งในหนทางที่ดีที่สุดก็คือการล้างมือหรือการใช้แอลกอฮอล์เจลแต่หากต้องทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์เจลบ่อยๆอาจมีผลกระทบต่อผิวหนังเช่นทำให้ผิวแห้งและอาจจะเกิดการแพ้แอลกอฮอล์เจลแนะนำให้ทดสอบด้วยการทาบริเวณผิวหนังใต้ท้องแขนด้านในทิ้งไว้ประมาณ24ชั่วโมงก่อนอาการแพ้อาจจะมีผื่นแดงหรือเกิดอาการคันหากมีอาการแพ้แนะนำให้หยุดใช้อาการแพ้แอลกอฮอล์เจลมักอาจจะเกิดอาการเฉพาะที่อาจจะไม่รุนแรงเช่นผิวแห้งแตกมีขุยหรือมีผื่นแดงคันโดยอาจจะเกิดจากผลของแอลกอฮอล์โดยตรงหรืออาจจะแพ้จากส่วนผสมอื่นๆเช่นแพ้ส่วนผสมน้ำหอมก็ได้สำหรับคนที่แพ้แอลกอฮอล์เจลแนะนำให้ใช้สบู่ฟอกมือแทนนะคะสนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเชียงใหม่เจริญพรสาธุชนผู้ใจดีอาตมาขอแจ้งข่าวสารงานบุญคือทางวัดของเรากำลังดำเนินการก่อสร้างถาวรวัตถุแต่ทางวัดไม่มีปัจจัยเพียงพอมาสร้างให้สำเร็จได้จึงขอความร่วมมือจากสาธุชนผู้ศรัทธาร่วมกันบริจาคทรัพย์เพื่อร่วมสร้างวัดของเราให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงตลอดไปวอนสาธุชนร่วมกุศลด้วยกันวันนี้สร้างบารมีสร้างความดีกันโดยทั่วหน้าร่วมกันสร้างบุญอุดหนุนตามใจศรัทธาสร้างกุฏิศาลาสร้างวัดสร้างวาล้ำค่าแผ่นดินวอนสาธุชนสร้างกุศลดังคำเฝ้าวอนฝากเป็นบทกลอนให้สะท้อนไปทั่วทุกถิ่นบอกบุญทุกวันให้โยมของฉันได้ยินผ่านคลื่นเครื่องไฟโบยบินให้โยมคุ้นชินว่าบุญยังรอวัดยังรอศรัทธาความเลื่อมใสทานน้ำใจให้วัดบ้างสร้างบุญหนอศรัทธาโยมเคร่งครัดวัดยังรอนี่ละหนอเราคนไทยใฝ่สร้างบุญเสียงนี้ฝากไปให้โยมหญิงชายทั้งสิ้นให้ทานถือสิ้นชีวิตจะไม่เคืองคุณวอนสาธุชนทุกคนมารวมสร้างบุญฝึกหัดใจให้คุณให้โยมก่อบุญด้วยใจศรัทธานี้ฝากไปให้โยมหญิงชายทั้งสิ้นให้ทานถือสิ้นชีวิตจะไม่เคืองคุณวอนสาธุชนทุกคนมารวมสร้างบุญฝึกหัดใจให้คุณให้โยมก่อบุญด้วย
ใจศรัทธาอยากไปสวรรค์หัวใจต้องไปฝึกฝนกินข้าวแล้วบ่กินแสบอยู่บ่ขอแสบด้วยคนอิ่มแล้วอย่าลืมสวดมนต์ให้ถือเป็นงานของใจหากเคยฝันร้ายสิกลายเป็นฝันดีดีนอนอิ่มอีหลีคนดีโปรดจงจำไว้สวดมนต์สู่มือสองมือพนมตั้งใจนะโมอย่าให้ลาไกลท่องไว้นับเป็นมงคลใช้บัตรประชาชนให้ไกล
ณชั่วโมงหนึ่งไหมถ้าเธอคิดว่าหัวใจมีอะไรที่ยังมืดดำมีเรื่องค้างใจมากมายที่คิดจะทำแต่ก็เผลอให้ใจตกต่ำอยากจะย้ำสำคัญจริงๆกรุณาฟังธรรมฟังให้หมดแล้วความเครียดจะลดเป็นความจริงเธอจะมีปัญญาและงดงามอย่างยิ่งถ้าฟังธรรมจริงสักครั้งหนึ่งหลับตาลงหายใจยังคงอุ่นเครื่องจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าประเทืองจะเด็กจะโตผู้ทอนในเมืองจะเป็นในพลในพันผู้กองในสิบทุกเรื่องก็คิดจะทำยังไงหากเธอฟังแต่คำป้อยอกิเลสมนุษย์ไม่เคยจะพอสลับกันไปหน้าบ้านหน้างอที่สุดก็ช้ำทุกผู้ทุกคนเลยเนาะแต่ยังไม่ฟังธรรมะจะท้อก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับวัดก็แล้วแต่โยมนานมากจนเชราอย่างนี้ไม่เคยเข้าวัดสักทีเรื่องดีนี่ดันไม่กล้าระวังนะกินเหล้าไปส่งเสียงเฮฮายมมาบาลจะยืนคอยท่าเดี๋ยวจะหาว่าพระไม่เตือนกรุณาฟังธรรมฟังให้หมดแล้วความเครียดจะลดเป็นความจริงเธอจะมีปัญญาและงดงามอย่างยิ่งถ้าฟังธรรมจริงสักครั้งหนึ่งหลับตาลงหายใจยังคงอุ่นเครื่องจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าประเทืองจะเด็กจะโตผู้ทอนในเมืองจะเป็นในพลในพันผู้กองในสิบทุกเรื่องก็คิดจะทำยังไงหากเธอฟังแต่คำป้อยอกิเลสมนุษย์ไม่เคยจะพอสลับกันไปหน้าบ้านหน้างอที่สุดประจำทุกผู้ทุกคนเลยเนาะแต่ยังไม่ฟังธรรมะจะท้อก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับวัดก็แล้วแต่โยมมีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งไหมถ้าเธอคิดว่าหัวใจมีอะไรที่ยังมืดดำมีเรื่องค้างใจมากมายที่คิดจะทำแต่ก็เผลอให้ใจตกต่ำอยากจะย้ำสำคัญจริงๆกรุณาฟังธรรมฟังให้หมดแล้วความเครียดจะลดเป็นความจริงเธอจะมีปัญญาและงดงามอย่างยิ่งถ้าฟังธรรมจริงสักครั้งหนึ่งหลับตาลงหายใจยังคงอุ่นเครื่องจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าประเทืองจะเด็กจะโตผู้ทอนในเมืองจะเป็นในพลในพันผู้กองในสิบทุกเรื่องต้องคิดจะทำยังไงหากเธอฟังแต่คำป้อยอกิเลสมนุษย์ไม่เคยจะพอสลับกันไปหน้าบ้านหน้างอที่สุดก็ช้ำทุกผู้ทุกคนเลยเนาะแต่ยังไม่ฟังธรรมะจะท้อก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับวัดก็แล้วแต่โยม เ
สักทีเรื่องดีๆนี่ดันไม่กล้าระวังนะกินเหล้าไปส่งเสียงเฮฮายมมาบาลจะยืนคอยท่าเดี๋ยวจะหาว่าพระไม่เตือนกรุณาฟังธรรมฟังให้หมดแล้วความเครียดจะลดเป็นความจริงเธอจะมีปัญญาและงดงามอย่างยิ่งถ้าฟังธรรมจริงสักครั้งหนึ่งหลับตาลงหายใจยังคงอุ่นเครื่องจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าประเทืองจะเด็กจะโตผู้ทอนในเมืองจะเป็นในพลในพันผู้กองใน10ทุกเรื่องต้องคิดจะทำยังไงหากเธอฟังแต่คำป้อยอกิเลสมนุษย์ไม่เคยจะพอสลับกันไปหน้าบ้านหน้างอที่สุดก็ช้ำทุกผู้ทุกคนเลยเนาะแต่ยังไม่ฟังธรรมะจะท้อก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับวัดก็แล้วแต่โยมกว่าดวงไม่ใช่ดวงพาดีร่ำรวยมั่งมีเพราะเราดีกว่าดวงลองทำไม่ดีดูสิมัวจะพึ่งดวงชีวิตจะร่วงเจอกับทุกข์ตรมดวงดึงไม่ดึงให้เราพึ่งขยันต้องมีสักวันสวรรค์ลอยมาให้ชมตัวคุณและฉันไม่ฝันแหลงลมคนเขาจะชมว่าเราไม่โง่ดูหวานพืชอย่างไรก็ได้เช่นนั้นหากคอยคืนวันชีวิตเราท่านน่าห่วงมีหนึ่งสมองสองมือยืนได้ทั้งปวงฟ้าหรือจะห่วงในความสำเร็จของเราดีกว่าดวงอย่าให้ดวงพาดีเรามีศักดิ์ศรีไม่ใช่คนโง่เขลาอบายอย่ามุกมากมายอย่าไปมัวเมาทำดีเติมเข้าเพื่อให้เราเหนือดวงวันพืชอย่างไรก็ได้เช่นนั้นหากคอยคืนวันชีวิตเราท่านน่าห่วงมีหนึ่งสมองสองมือยืนได้ทั้งปวงฟ้าหรือจะห่วงในความสำเร็จของเราดีกว่าดวงอย่าให้ดวงพาดีเรามีศักดิ์ศรีไม่ใช่คนโง่เขลาอบายอย่ามุกมากมายอย่าไปมัวเมาทำดีเติมเข้าเพื่อให้เราเหนือดวงกัมมุนา
วตัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมทุกการกระทำเป็นกรรมชั่วกรรมดีคนเราเกิดมาเป็นไปตามกรรมเช่นนี้ทำชั่วทำดีล้วนแต่มีผลกรรมอำนาจใจสติครองไว้อย่าผิดพลาดเพ้อไปพระองค์เข้าใจชี้ในสิ่งกระทำจรวดบรรทุกใส่มาแล้วนาเวรกรรมคิดจะกระทำย้ำให้พึงสังวรคนและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นไปต่างๆนานาชีวิตแตกต่างนั้นนากรรมชักพาพบเย็นพบร้อนคนไม่เข้าใจกันมัวกระทำเรื่องบาปหลายตอนเกิดใหม่พบหน้าแน่นอนนรกร้อนน่าสะพรึงกลัวอำนาจกรรมกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมไม่ควรกระทำกรรมที่ผิดติดตัวทำบาปโหดร้ายมันไม่ใช่เรื่องยิ้มหัวผลลัพธ์น่ากลัวน่ากลัวอำนาจกรรมอำนาจกรรมกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมไม่ควรกระทำกรรมที่ผิดติดตัวทำบาปโหดร้ายมันไม่ใช่เรื่องยิ้มหัวผลลัพธ์น่ากลัวน่ากลัวอำนาจกรรมนั้นมี3 กองขอเชิญพี่น้องมาฟังเรื่องความทุกข์โลกแสนวุ่นวายมากมายปัญหามันรุกคนมีแต่ทุกข์ทวีทุกวี่ทุกวันทุกข์
ทางกายและใจข้อหนึ่งฟังไว้เอาไปปรุงปรับแบ่งปันคำสอนมีมาทุกขเวทนาดื้อรั้นทุกหยาบเหนือฉันคือทุกขเวทนาข้อสองความทุกข์เรียกทุกขลักษณะทุกจริงจริงนะหรือทุกครั้งนั้นแลนาสภาพไม่คงที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาคิดไปคิดมากายารอท่าแต่ทุกข้อสามต่อไปเรียกว่าทุกข์ในอริยสัจเป็นทุกข์รูปนามกายใจทุกข์ในขันธ์ห้ายิ่งทุกข์หนึ่งทุกข์สองทุกข์สามทุกข์โอ้ทุกข์สามกองสองความทุกข์เรียกทุกขลักษณะทุกจริงจริงนะหรือทุกครั้งนั้นแลนาสภาพไม่คงที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาคิดไปคิดมากายารอท่าแต่ทุกข์ข้อสามต่อไปเรียกว่าทุกข์ในอริยสัจเป็นทุกข์รูปนามกายใจทุกข์ในขันธ์ห้ายิ่งทุกข์หนึ่งทุกข์สองทุกข์สามทุกข์โอ้ทุกข์สามกองบำรุงแต่งปรุงให้ขันธ์นี้อยู่ชีวิตจำสู้ยืนอยู่กับการใช้กรรมจะเอาอะไรมากมายเกิดตายชี้นำวนหาแต่กรรมย้ำกับอุปาทานเกิดมาเป็นชีวาปัญหานั้นเรื่องของจิตบางครั้งยึดติดหลงผิดร้อนรุมเผาพลานหลงรสอารมณ์ตรมสนุกสนานหลงอุปาทานว่าสุขว่าทุกข์งงงวยชีวิตควรอยู่แบบผู้รักธรรมชาติสดใสสะอาดสันโดษใช่เน้นจนรวยการดำรงชีพปัจจัยแค่ไหนอวยอย่าหลงสำรวยตัวช่วยเอาทุกนำพาปฏิกูลบำรุงแต่งปรุงเพื่อขันธ์นี้อยู่อย่าคิดหดหู่จงอยู่แบบมีปัญญาเลือกคิดเลือกทำอย่านำมาเป็นปัญหาทุกข์ในอุราล้วนมาจากอุปาทานบำรุงแต่งปรุงให้ขันธ์นี้อยู่ชีวิตจำสู้ยืนอยู่กับการใช้กรรมจะเอาอะไรมากมายเกิดตายชี้นำ
บนหาแต่กรรมย้ำกับอุปาทานเกิดมาเป็นชีวาปัญหานั้นเรื่องของจิตบางครั้งยึดติดหลงผิดร้อนรุมเผาพลานหลงรสอารมณ์ตรอมตรมสนุกสนานหลงอุปาทานว่าสุขว่าทุกข์งงงวยชีวิตควรอยู่แบบผู้รักธรรมชาติสดใสสะอาดสันโดษใช่เน้นจนรวยการดำรงชีพปัจจัยแค่ไหนอวยอย่าหลงสำรวยตัวช่วยเอาทุกนำพาปฏิกูลบำรุงแต่งปรุงเพื่อขันนี้อยู่อย่าคิดหดหู่จงอยู่แบบมีปัญญาเลือกคิดเลือกทำอย่านำมาเป็นปัญหาทุกข์ในอุราล้วนมาจากอุปาทานมาปฏิปทาพระองค์ตรัสว่าเป็นทางสายกลาง8ข้อชี้บอกแนวทางเดินตามสายกลางสว่างแจ่มใสเจริญสัมมาทิฏฐิข้อหนึ่งนี้ให้จำขึ้นใจสัมมาสังกัปปะท่องไว้ข้อ3ต่อไปเจริญสัมมาวาจา4สัมมากัมมันตะจำให้ดีนะแสงส่องนำปัญญาจาก4แล้วมีข้อ5เจริญสัมมาอาชีพนั้นหนอสัมมาวายามะก็ดีบอกข้อ6นี้จิตเพียรอย่าท้อเจริญสัมมาสติให้พอข้อนี้คือข้อที่7ให้จำเจริญสัมมาสมาธิทั้ง8ข้อนี้ท่านทรงชี้นำเรียนรู้แล้วปฏิบัติตามชีวิตงดงามดับความทุกข์เข็นตั้งใจและไม่โอนเอ็นหลงผิดกฎเกณฑ์นอกทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาพระธรรมล้ำค่าไม่มีจืดจางอริยสาวกรู้ทางไร้สิ่งกีดขวางตรงไปให้ถึงราคีไม่มีเกลือกลัวมุ่งดีเว้นชั่วเฝ้าคอยคำนึงสติสมาธิช่วยดึงให้เข้าไปถึงแก่นของพระธรรมสัมมาสมาธิทั้ง8ข้อนี้ท่านทรงชี้นำเรียนรู้แล้วปฏิบัติตามชีวิตงดงามดับความทุกข์เข็นตั้งใจและไม่โอนเอ็นหลงผิดกฎเกณฑ์นอกทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาพระธรรมล้ำค่าไม่มีจืดจางอริยสาวกรู้ทางไร้สิ่งกีดขวางตรงไปให้ถึงราคีไม่มีเกลือกลัวมุ่งดีเว้นชั่วเฝ้าคอยคำนึงสติสมาธิช่วยดึงให้เข้าไปถึงแก่นของพระธรรม
ฟังเทศกันไหมถ้าฟังก็ตั้งใจคนฟังเทศแล้วสบายขอเพียงอย่าให้ใจหลับเทศคู่กับชาวพุทธขออย่าได้หยุดฟังเทศกันไปเทศเดียวเทศคู่เทศแจงเทศแบบแรงๆเบาๆก็ได้ฟังเทศน่าเบื่อตรงไหนฟังเทศน่าเบื่อตรงไหนรีบปลุกหัวใจอย่าปล่อยให้ใจหลับไม่หลับคือเด็กว้าวรุ่นใหญ่ฟังเทศชอบหลับอ้าวหรือหลับมาตั้งแต่เด็กเหมือนใครมาเสกให้หลับเรื่อยไปธรรมะของดีทั้งนั้นไม่สนใจการแถมสะบัดก้นใส่อย่ารอนอนฟังวันตายอย่ารอนอนฟังวันตายหากฟังเทศครั้งใดขอจะได้เผลอหลับฟังเทศกันไหมถ้าฟังก็ตั้งใจคนฟังเทศแล้วสบายขอเพียงอย่าให้ใจหลับฟังพระเทศไม่รู้ดวงรุ่งดวงจู่ไม่รู้ใช่ไหมให้ธรรมะชนะการให้สิ่งของทั้งหลายก็แค่กระแสธรรมะต้องดีแน่ธรรมะต้องดีแน่คนมีบุญแท้เขาจะไม่นั่งหลับธรรมะที่มีประโยชน์ช่วยขจัดโทษอเนกานั้นฟังได้ทุกวี่ทุกวันขอให้บอกกันอนุสาสจัดไปหน่วยงานไหนที่จัดให้ฟังเทศรวมใจรับรองเจริญว้าวมีสุขจริงๆไม่อยากหลับเลยฟังเทศกันไหมฟังเทศกันไหมฟังเทศกันไหมขอเพียงอย่าให้ใจหลับเชิญฟังนะครับฟังหูไว้หูดีกว่าไหมเอาศีลธรรมมาจับให้โง่หายฟังนะฟังอย่างตั้งใจฟังหูที่ไรละไว้หูทุกที่อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆเดี๋ยวจะกลายเป็นโดนหลอกหมดดีฟังธรรมะนั้นแหละเป็นของดีก่อนหลับก่อนนอนฟังพระสอนสักทีฟังแล้วคิดดีคนลุกคนชันสาธุสาธุสาธุฟังหูไว้หูดีกว่าไหมเอาศีลธรรมมาจับให้โง่หายฟังนะฟังอย่างตั้งใจฟังหูที่ไรละไว้หูทุกที่โธ่เอ๋ยสังคมสมัยใหม่ไม่มีหลักใจจึงวุ่นใหญ่อย่างนี้ฟังไม่ได้สับจะไปกระเดียดทุกที่อยากให้ลองคิดตั้งสติดีๆหูสองข้างนี้มีทำไมกันนั่นน่ะสิฟังหูไว้หูดีกว่าไหมเอาศีลธรรมมาจับให้โง่หายฟังนะฟั
ฟังอย่างตั้งใจฟังหูที่ไรละไว้หูทุกที่หากใครที่ฟังแล้วตรองได้รู้อะไรสมควรเชื่ออย่างนี้ฟังหูไว้หูนั้นและเป็นวิธีจะงามที่สุดทั้งบุรุษสตรีถ้าฟังเรื่องดีหูคงไม่คันโธ่เอ้ยสังคมสมัยใหม่ไม่มีหลักใจจึงวุ่นใหญ่อย่างนี้ฟังไม่ได้สับจะไปกระเดียดทุกที่อยากให้ลองคิดตั้งสติดีๆหูสองข้างนี้มีทำไมกันฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาฟังหูไว้หูดีกว่าไหมเอาศีลธรรมมาจับให้โง่หายฟังนะฟังอย่างตั้งใจฟังหูที่ไรละไว้หูทุกที่หากใครที่ฟังแล้วตรองได้รู้อะไรสมควรเชื่ออย่างนี้ฟังหูไว้หูนั้นและเป็นวิธีจะงามที่สุดทั้งบุรุษสตรีถ้าฟังเรื่องดีหูคงไม่คันเสียใจมาแบบว่าอกหักให้เจ้ามารู้จักพระธรรมแหล่งพักความเศร้าพี่เคยเสียใจธรรมะช่วยให้บรรเทาเห็นน้องเจ็บมาหลายคราวขอเอาธรรมะเสนอจะสวยเลิศเลอถ้ามีน้ำใจแก้บาปแล้วเอาบุญใส่ซ่อมใจแบบไม่เพ้อเจ้อเจ้าจะมอสอคือมองซึ้งทุกคราวที่เจออัปเกรดเหมือนคอมพิวเตอร์ใจเบลอพร้อมพัฒนาเพราะที่ผ่านมาเคยคิดว่าพระธรรมเฉยแท้จริงธรรมะใช่เลยช่วยเฉลยหนทางเลิศกว่าไม่กลัวอกหักเพราะว่าตอนนี้รักด้วยปัญญาเคยรู้สึกต้องพึ่งดินฟ้าอยากให้เจ้ามาใช้ทำเทคแคร์เพราะที่ผ่านมา
มเฉยแท้จริงธรรมะใช่เลยช่วยเฉลยหนทางเลิศกว่าไม่กลัวอกหักเพราะว่าตอนนี้รักด้วยปัญญาเคยรู้สึกต้องพึ่งดินฟ้าอยากให้เจ้ามาใช้ทำเทคแค่ที่ห่วงน้องแท้จึงคอยดูแลเหมือนเก่าเห็นสังคมจวนเน่ายึดเอาแต่ทางแย่ๆแต่ยังดีที่เราต่างจากเขาเพราะได้ผู้ดูแลพระธรรมพระสงฆ์ช่วยแก้นี่แหละเป็นรักแท้ยั่งยืนถ้าเจ้ารักมาแล้วแย่ใช้ธรรมมาแก้นะครับน้องสาวอาทิตย์ถึงเสาร์นั่งเฝ้ารอทำสดับปรับคลื่นวิทยุรอรับไม่หลับให้ใจเสียฟองว่ายุบหนอพองหนอหายใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมอดีตเราเคยตรมตรอมเคยนั่งซึมกับฟอร์มตัวเองแสงธรรมสดใสเรามัวทำอะไรอยู่สร้างสุขยังไงก็ไม่รู้ไม่ตรวจดูต้นเหตุเมื่อแสงเมื่อพระธรรมเพียงพอกลับช่วยให้หานบานเบ่งละทิ้งชิงชังวังเวงทุกในอดีตเริ่มอ่อนก้าวผ่านเวลาศรัทธาในธรรมช่วยเราเคยเครียดเคยเศร้ากลับทุกเบาจนใกล้จะถอนได้หลักรักดีไหว้พระทุกคืนก่อนนอนทำดีนี่คือพรเพราะวันนี้พระสอนทำดี
ยบูชาเคยจุดธูปเทียนตั้งใจกราบไหว้วันคาบัดนี้วัดเก่าไร้ค่านี่หรือศรัทธาของคนวัดเก่าๆมองแล้วสุดแสนใจหายถูกทิ้งทำลายทำไมจิตใจมืดมนก่อนนานมาเป็นที่ศรัทธาของตนหล่อหลอมให้คนยึดเป็นที่พึ่งทางใจอนิจจามองวัดแล้วพาใจเศร้าซากจิตเก่าๆอาทรสะท้อนอะไรนี่หรือศรัทธาสิ่งบูชาที่เคยกราบไหว้มองแล้วสะท้อนสวงในเศร้าใจสิ้นคนบูชาอิฐเก่าๆใต้เงาร่มโพร่มใสผุพังสลายเป็นไปตามกาลเวลาตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระสยามเทวาปลุกใจศรัทธาสาธุชนร่วมบุญเถิดสิ่งบูชาที่เคยกราบไหว้มองแล้วสะท้อนสวงในเศร้าใจสิ้นคนบูชาอิฐเก่าๆใต้เงาร่มโพร่มใสผุพังสลายเป็นไปตามกาลเวลาตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระสยามเทวาปลุกใจศรัทธาสาธุชนร่วมบุญเถิดบุญสั่งสมบ่อยๆคงไม่น้อยคุณค่ามีเงินไม่มีบุญนี้ไม่เคยกันท่าทำบุญด้วยปัญญาภาวนานี้อย่าลืมเลือนคนรวยคนจนแม้นความมองหม่นมาเยือนต้องเตือนใจไว้ความทุกข์ที่ย่นรอผลกรรมจัดให้ความสุขคืนใจเพราะเราไม่ใกล้บุญบุญจะยังให้เราถึงฝั่งความฝันบุญส่งเสริมใจมันช่วยสร้างสรรค์ไม่วุ่นคนมีบุญเต็มใจเขาไม่เข้มไม่คุณแรงใจได้จากบุญนำทางถึงรุ่นลูกหลานครองกายวาจาและใจจนกว่าเบิกบานให้ทานคือศีลและภาวนาเสริมปัญญาไม่สิ้นฝันในแดนดินสมทวี
อย่าง บุญจะยังให้เราถึงฝั่งความฝันบุญส่งเสริมใจมันช่วยสร้างสรรค์ไม่วุ่นคนมีบุญเต็มใจเขาไม่เข้มไม่คุณแรงใจได้จากบุญนำทางถึงรุ่นลูกหลานครองกายวาจาและใจจนกว่าเบิกบานให้ทานถือศีลและภาวนาเสริมปัญญาไม่สิ้นฝันในแดนดินสมทวินทุกอย่างขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ นมัสการเจ้าค่ะวิกฤตโควิด -19 จะมีหลักธรรมใดช่วยได้บ้างไหมเจ้าคะเจริญพรสมัยพุทธกาลเกิดเหตุโรคระบาดในเมืองไวสาลีพระพุทธเจ้าให้คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมืองและให้ประชาชนมีสติเกิดปัญญารอดพ้นจากภัยพิบัติได้สถานการณ์นี้ทุกคนตระหนักแต่อย่าตื่นตระหนกคนไทยต้องมีสติเพื่อฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันวัดหน่อยพระคอยเรานี่ห่างบุญอย่างนี้คิดถึงหลวงพี่บ้างไหมอย่ามัวแต่เพลินเก็บเงินกับงานสินทานไม่ให้เมื่อบุญห่างไกลหัวใจจะตรมคิดถึงพระก่อนค่อยนอนก็ได้เมื่อยามหลับไหลแล้วคุณจะได้สุขสมสวดมนต์สวดพรก่อนนอนอย่าลืมยกมือประนมนั่งกำหนดลมหายใจพุทโธวันไหนเครียดมาวัดว่ายังรอพระธรรมหยุดท้อถ้าใจโลโซทบทวนความเศร้าให้เบาบางช่วยจางความเหงาเป็นกิโล